ภาริศกุลประธานมูลที่วจนวาและคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลที่วจนวาประธานอำนวยการจัดงานฝ่ายคฤหัสถ์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยทั้งสองท่านในโอกาสนี้ขอเจริญพรเจริญพรดร.ชวีวรรณคำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสนี้ขอเจริญพรเจริญพรนายพรชัยชนวาทิตกุลอัยการอาวุโสเปิดกรวยถวายรัชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสนี้ขอเจริญพรในโอกาสนี้ขอเจริญพรทานบดีผู้มีรายนามดังต่อไปนี้เข้าถวายสักการะในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลีรองเจ้าคณะภาค 4เจ้าอาวาสวัดวจนวาซึ่งประกอบไปด้วยท่านแรกขอเจริญพรแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าหัวหน้าสถาบันแม่ชีวัดวจนวาเข้าถวายสักการะในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลีขอเจริญพรชุดที่สองขอเจริญพรนายพรชัยชนวานิชกุลอัยการอาวุโสพร้อมด้วยดร.พรทิพย์วงศ์เชิดขวัญทั้งสองท่านได้เข้าถวายสักการะในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อในโอกาสนี้ขอเจริญพรเจริญพรดร.ชวีวรรณคำพาคุณสุจัญญาภาภักพาริกุลและท่านสุรเชษฐ์ทั้งสามท่านเข้าถวายสักการะในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อในโอกาสนี้ขอเจริญพร
ด้วยฐานบดีเศรษฐีผู้ใจบุญที่ได้มาร่วมในพิธีแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติในการครั้งนี้ได้มีฐานบดีเข้าร่วมนะเพื่อให้ศรัทธานั้นได้บริบูรณ์จึงได้เจริญพรเรียนเชิญในการเข้าถวายสักการะและชุดสุดท้ายขอเจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์และคุณมนัสนันท์เทียนผาสุขอุบาสิกาทั้งสองท่านได้เข้าถวายสักการะในเมตตาพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลีในโอกาสนี้ขอเจริญพรในชุดสุดท้ายขอเจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมัสนันท์เทียนผาสุขและคุณเยาวมานวัชระเรืองศรีทั้ง3ท่านได้เข้าถวายสักการะในเมตตาพระคุณหลวงพ่อในโอกาสนี้ขอเจริญพรทั้ง3ท่านนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาอุบาสิกาที่อุปถัมภ์อุปถากวัดวาอารามต่างๆมากมายเป็นมหาอุบาสิกาที่มีความตั้งมั่นในพระรัตนตรัยเพื่อให้การดำเนินงานในการครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็บริบูรณ์ทุกประการในโอกาสนี้ขอเจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ซึ่งเป็นรองประธานมูลที่วัจนวาในนามคณะกรรมการจัดงานและก็เจ้าภาพกันเทศมหาชาติได้กล่าวถวายรายงานแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลีรองเจ้าคณะภาค4เจ้าอาวาสวัจนวาในโอกาสนี้ขอเจริญพรกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีรองเจ้าคณะภาค4เจ้าอาวาสวัดยานาวาที่เคารพอย่างยิ่งเรียนคุณสุจัญญาภาภักพานิชยกุลประธานมูลนิธิวัดยานาวาประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคที่นับถือเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันนางสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิวัดยานาวาในนามคณะกรรมการจัดงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาควัดยานาวาพุทธศักราช 2568 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีรองเจ้าคณะภาค4เจ้าอาวาสวัดยานาวาเป็นอย่างยิ่งที่ได้เมตตาเป็นประธานพิธีและขอขอบคุณคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลประธานมูลนิธิวัดยานาวาที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานฝ่ายคฤหัสถ์ในวันนี้ดิฉันขอกราบนมัสการถวายรายงานและเรียนรายงานในการจัดงานพอสังเขปดังนี้ด้วยการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกเป็นการแสดงธรรมที่พรรณนาถึงการบำเพ็ญบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ในชาติสุดท้ายของพระเวสสันดรก่อนที่จะประสูติและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นชาดกหรือเป็นเรื่องราวที่สำคัญกว่าชาดกเรื่องอื่นๆเพราะบารมีทั้ง10 ประการของพระโพธิสัตว์จะปรากฏสมบูรณ์ในชาตินี้จึงเรียกกันว่ามหาชาติด้วยเหตุนี้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงช่วยการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
การฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีจวบจนถึงปัจจุบันการฟังเทศน์มหาชาติถือว่าเป็นการบำเพ็ญมหากุศลในสวนธรรมสวนามัยคือบุญกุศลอันเกิดจากการฟังธรรมเพื่อเตือนใจบุคคลให้สละละความเห็นแก่ตัวแล้วน้อมรำลึกถึงการบำเพ็ญทานการให้อันยิ่งใหญ่เพื่อผลประโยชน์อันไพศาลของมวลมนุษยชาติเป็นสำคัญดังนั้นวัดยานนาวาได้เล็งเห็นความสำคัญของการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกในฐานะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามในทางพระพุทธศาสนาต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายกำหนดจัดงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่27และ28กันยายนพุทธศักราช2568โดยมีเจ้าอาวาสพร้อมด้วยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาทุกรูปเป็นผู้นำบุญในแต่ละกันและมีคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลประธานมูลนิธิวัดยานนาวาและดิฉันนางสุชฎาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิวัดยานนาวาเป็นประธานอำนวยการจัดงานในการนี้มีคณะผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันเทศน์เจ้าภาพปัจจัยไทยธรรมและเจ้าภาพโรงทานประกอบด้วยแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าหัวหน้าสถาบันแม่ชีวัดยานนาวาดร.ชวีวรรณคำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณสายพินพหลโยธินคุณพรชัยชลวานิชกุลอัยการอาวุโสดร.ทิพย์วงศ์นครินทร์คุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลประธานมูลนิธิวัดยานนาวาคุณสุชฎาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิวัดยานนาวาคุณมนัสนันท์เทียนผาสุขคุณมายุรีนาวรัตโนภาสคุณพัชรีหลินวัฒนาคุณเยาวมานวัชระเรืองศรีคุณนิชชาลัทธิรมดร.จตุพรสารสินสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาโดยคุณปนช เสนีวงศ์ณอยุธยานายกสมาคมพร้อมคณะเป็นต้นและสาธุชนจำนวนมากที่ไม่ได้ประกาศนามบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานได้โปรดเมตตากล่าวสัมโมทนียกถาเปิดงานเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไปกราบนมัสการมาด้วยความเคารพยิ่งเรียนมาด้วยความนับถือขอถือโอกาส พระเถรานุเถระเพื่อนสธรรมิกทุกท่านและขอเจริญพรญาติโยมชาววัดยานนาวาซึ่งประกอบด้วยคุณโยมสุจัญญาภาภักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าแล้วก็ญาติโยมชาววัดยานนาวาผู้อยู่ใกล้ชิดทุกท่านในนามคณะสงฆ์วัดยานนาวาขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมทุกท่านทั้งที่เอ่ยนามไม่ได้เอ่ยนาม
ที่พวกเราให้การอุปถัมภ์บำรุงวัดยานนาวาบุญมหาชาตินี้ถือว่าเป็นงานที่สำคัญหรือว่าเป็นการแสดงการเสียสละแบ่งปันสรรให้ของชาติสุดท้ายของการบำเพ็ญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนแล้วชาติสุดท้ายที่ว่าก็คือเวสสันดรชาดกหรือเรียกว่ามหาชาดกก็เป็นไปได้เพราะเรียกว่าเป็นการเสียสละแบ่งปันสรรให้เรียกว่าไม่มีเหลือถ้าพูดไปแล้วเพราะถ้าจะคำนึงถึงพระราชมารดาของเวสสันดรชาดกก่อนที่จะหมดบุญจากสวงสวรรค์เรียกว่าได้มาบังเกิดในกรุงกรุงสนชัยเนี่ยนะได้มาเป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงสนชัยนี่นางปรารถนาหลายๆอย่าง10ประการเรียกว่าทศพรนะกันแรกนะท่านอ่านดีๆขออภัยท่านฟังดีๆท่านจะได้เข้าใจว่านางก่อนที่พระอินทร์ตอนนั้นเป็นเรียกว่าเป็นเมียของพระอินทร์แล้วก็เมื่อบุญกุศลที่สร้างคู่กับพระอินทร์นั้นหมดจะลงมาเกิดก็เลยได้ขอพร10ประการนั่นแหละขอแม้กระทั่งว่าลูกผู้จะเกิดผู้ที่จะมาเกิดสำหรับพระนางคนแรกนี้ต้องเป็นลูกผู้ชายมีบุญวาสนาบุญกว้างใหญ่ไพศาลก็คือเวสสันดรเนี่ยนะเรียกว่าเสียสละจริงๆไม่มีเหลือแม้กระทั่งช้างม้าวัวควายแล้วก็พวกชาวบ้านไม่เข้าใจหลังจากที่แล้วเวลาเกิดนั้นก็ไม่ใช่ว่าเกิดในราชวังนะเกิดในตรอกพ่อค้าที่เขาค้าขายนั่นแหละเป็นเรื่องที่แปลกแล้วไปเกิดปวดท้องขึ้นมานะนางกัมมัสวาตะนะกัมมัสวาตก็คือลมตีขึ้นจะคลอดลูกก็ออกคลอดลูกตรงนั้นเลยที่ตรอกพ่อค้านั่นแหละแล้วเสร็จแล้วพอคลอดออกมาก็เสียสละแบ่งปันสรรให้นั่นก็คือช้างม้าวัวควายใครมาขอให้หมดไม่มีเหลือนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านเขาที่สำคัญที่สุดก็ช้างปัจจยนาเคนเนี่ยเป็นช้างเผือกซึ่งเป็นช้างบารมีคู่บารมีของพระองค์ท่านนั่นแหละพวกชาวบ้านไม่เข้าใจแต่แล้วก็ด้วยเหตุนี้แหละจึงทำให้ชาวบ้านเขาโกรธมากๆเลยถูกให้ปั่นป่วนให้พระเจ้ากรุงสนชัยเนี่ยให้ไล่หนีเนรเทศให้ไปอยู่ที่เขาวงกฏคีรีจริงๆนั้น เรื่องเวสสันดรชาดกนี่มันก็อยู่ในประเทศอินเดียนะถ้าพูดไปเมืองกาลิงครัตนะนั่นแหละก็คือเป็นเมืองที่ยากจนที่สุดแหละแล้วก็เมืองกาลิงคะก็ยังอยู่นะนั่นแหละหลายๆอย่างที่ซ้ำซ้อนกันระหว่างพอเป็นเวสสันดรเสร็จก็มาอุบัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละอยู่ในแถบนั้นเหมือนกันหมดเลยไล่ไปไล่มาปรากฏว่าก็อยู่ในท้องถิ่นใกล้เคียงกันแม้กระทั่งป่าอิสิปตนมฤคทายวันสถานที่พระองค์ตรัสรู้เหล่านั้นก็เหมือนกันทุกอย่างไปอ่านในคัมภีร์พุทธศาสนาเราก็จะได้เข้าใจอันนี้ก็เล่าสู่ฟังทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นเรียกว่าเป็นสัจธรรมเมื่อเราเกิดมาธรรมชาติมันรู้จักรับรู้จักให้
เสือมีเพราะป่าปกป่ารกเพราะเสือยังดินดีเพราะหญ้าบังหญ้ายังเพราะดินดีธรรมชาติจุนเจือกันอย่างนั้นท่านพระเวสสันดรพุทธเจ้าอดีตชาติสุดท้ายของพุทธเจ้าของเรานี่ก็ทรงเสียสละแบ่งปันสรรให้มากๆเลยชาวบ้านไม่เข้าใจตกลงก็เลยถูกเนรเทศไปอยู่ป่าแล้วในขณะเดียวกันก็จะฝากนางมัตสีกับลูกๆไว้กับพ่อแต่นางมัตสีไม่ยอมเพราะว่าการเป็นแม่ไม้เนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงร้ายเป็นผู้หญิงที่ไม่มีบุญวาสนานางขอติดตามเลยแล้วในขณะเดียวกันเมื่อนางขอติดตามปู่กับย่านางผุดสดีกับพระเจ้ากรุงสนชัยขอเอาหลานทั้งสองไว้นางก็ไม่ยอมก็ต้องเอาลูกไปด้วยตามเรื่องทั้งหมดทั้งปวงนี้แม้พระพุทธเจ้าพระองค์จะขออภัยแม้เวสสันดรจะไปอยู่ในป่าก็บำเพ็ญบารมีธรรมเนกขัมมบารมีในบารมี10ทัศนะทานบารมีทานปรมัตถบารมีทั้งหมดนั้นเรียกว่าทั้งหมดพระองค์สร้างทำสำเร็จในเนี่ยชาติสุดท้ายนี่แหละทั้งหมดทั้ง10บารมีเลยนะฐานะบารมีฐานะอุปปารมีฐานะปรมัตถบารมีก็อยู่ในนี่หมดเลยเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรทั้งหมดตั้งแต่เริ่มนะตั้งแต่การให้ทานแล้วก็ต่อไปจนถึงนู่นแหละสุดท้ายเลยบริจาคทุกอย่างแปะทั้ง10อย่างพอดีในชาติสุดท้ายก่อนจะเป็นได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราได้ศึกษาจึงทำให้เวสสันดรชาดกนี่เข้ากับจริตของคนไทยเราถือว่าพวกเราเข้าถึงหลักคำสอนทางพุทธศาสนาเสียสละแบ่งปันสรรให้ประเทศไทยเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าเรามี3สิ่งมิ่งมงคลซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนั้นไม่เพียงแต่พวกไม่เพียงแต่ชาวบ้านทั่วๆไปแม้กระทั่งองค์พระมหากษัตริย์ของพวกเราทุกๆพระองค์ก็ทรงเสียสละแบ่งปันสรรให้ที่ไหนประชาชนมีความเดือดร้อนจะเป็นอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยหรือภัยแล้งพอพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราจะยุคไหนก็สุดแท้แต่เมื่อได้ทราบทรงทราบข่าวก็ได้จัดสรรสิ่งที่พระองค์พอจะจัดสรรได้หรือชาวบ้านจะไปเสียสละถวายพระองค์ให้ไปได้ไปร่วมบริจาคด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญพวกเราก็ช่วยกันจันลงหลักที่สำคัญคือการเสียสละแบ่งปันสรรให้น้ำใจที่ไหนก็สุดแท้แต่ถ้าพูดไปแล้วน้ำใจคนไทยเรานี่เสียสละแบ่งปันสรรให้แล้วเป็นคนที่เรียกว่าไม่มีหน้าบูดหน้าบึ้งกับแขกมาพวกลูกศิษย์ที่อาตมาไปอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์34 ปีหลายคนมีโอกาสมาประเทศไทยมาหาเพื่อนชวนพอขึ้นบ้านไปเพื่อนเขากินข้าวเขาชวนให้กินข้าวนี่ไม่เข้าใจเขาก็เลยไปถามว่าเมื่อเขาชวนให้กินข้าวกับเขาในขณะที่เขากินข้าวอยู่จะเสียมารยาทหรือไม่คือเคยเห็นแม้กระทั่งโยมไปปฏิบัติธรรมอยู่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆวัดเวลาเขาแต่ตอนที่อาตมาไปเนี่ยเขานิมนต์ไปฉันเพลแล้วเสร็จแล้วเขาก็ทานข้าวกันต่อลูกชายเขาไปอยู่ที่อื่นอายุ18 ปีมาเยี่ยมก็ปล่อยให้นั่งอยู่นั่นแหละพวกนั้นเขาทานข้าวกันอาตมาก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าทำเป็นเพราะอะไร
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รับเชิญมา เมื่อไม่ได้รับเชิญมาก็คือไม่ต้องทานถ้าบ้านเรานี่พ่อแม่กำลังทานข้าวหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยเขาไปอยู่ที่อื่นแล้วแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วกลับมาอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็ดูได้หมดทุกอย่างจะเข้าไปในครัวจะทำอะไรจะกินอะไรก็ยอมทำได้แต่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะเห็นเลยว่าเมื่อไม่ได้รับเชิญมาก็ต้องให้นั่งรออยู่นั่นแหละอาตมาก็เลยสงสัยก็เลยถามเขาเพราะว่าเขาไม่ได้รับเชิญมาก็เลยไม่ได้ทานถ้าเป็นบ้านเราเข้าขึ้นบ้านพ่อแม่ไปแล้วนี่อะไรก็สุดแท้แต่อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่พอจะกินจะทานอะไรก็บอกให้รู้เขาก็ทำได้นี่คือบ้านเราแต่ของโลกตะวันตกไม่ใช่อย่างนี้อันนี้ก็เล่าสู่ฟังที่ไปเห็นด้วยตาตัวเองแล้วก็ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีนี่ของเราจะมีมากที่สุดในโลกในประเทศไทยเรานี่โลกตะวันตกจะไม่เหมือนกับพวกเราแน่นอนอันนี้ก็เล่าสู่ฟังด้วยเหตุนี้แหละการเสียสละแบ่งปันสรรให้ที่เรียกว่ามหาชาตินี่เพราะอะไรเพราะเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่เสียสละทุกอย่างบารมี10 ทัศน์นี่ก็สร้างเต็มเปี่ยมอยู่ในเวสสันดรชาดกเนี่ยนะอันนั้นจึงได้เรียกว่าเป็นมหาชาติเพราะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อมาฟังเทศฟังให้ดีๆจะทำให้เกิดปัญญาสุดสูสังลปเตปัญญังฟังดีๆย่อมได้ปัญญานะตั้งใจฟังดีๆแต่ละเรื่องผ่านไปที่ถูกเนรเทศออกไปก็เพราะว่านี่ไปชาวบ้านเขาไม่เข้าใจว่าบารมีที่พระองค์ทรงได้มาเกิดเป็นลูกของพระราชามหากษัตริย์และในขณะเดียวกันช้างปัจจยนาคเคนเป็นช้างเผือกช้างเผือกนี้เป็นช้างที่เป็นช้างมหามงคลมากๆที่ไหนมีภัยแล้งโดยเฉพาะกาลิงคะนี่พวกพราหมณ์มาขอเท่านั้นเลยให้ไปเลยให้ไปเลยเท่านั้นแหละพวกชาวบ้านเสียใจมากๆแต่เมื่อช้างนี้เขาช้างเผือกตัวนี้ไปเมืองกาลิงคะนะก็ปรากฏว่าฝนตกทำให้พื้นที่ชุ่มฉ่ำเสร็จแล้วนี่ก็ช้างนั้นก็คือเรียกว่าไม่ได้หนีไปไหนหรอกก็กลับคืนมาเหมือนเดิมแหละแต่ว่าพวกชาวบ้านก็ไม่เข้าใจก็ถือว่าเป็นบารมีของพระเวสสันดรช่วงสมัยนั้นแล้วตอนที่หลังจากที่พระองค์มาเกิดในสมัยต่อมาก็คือมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่ก็เกิดในตระกูลสูงส่งอีกเหมือนเดิมนั่นแหละถือว่าเป็นบารมีธรรมที่พระองค์ทรงสร้างมาแล้วในขณะเดียวกันก็เสียสละทุกอย่างทั้งที่พัญญาคลอดวันนั้นนะเป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพระสิทธัตถราชกุมารเนี่ยไปเสด็จไปประพาสอุทยานตอนเที่ยงวันนะตอนเที่ยงวันเนี่ยพวกข้าราชบริพารที่ดูแลพระนางยโสธราหรือพิมพาไปแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องการนางยโสธราหรือพิมพาคลอดพระโอรสเท่านั้นเลยพอได้ยินเท่านั้นนะเปล่งอุทานออกมาเลยโอลาหุละพอพูดว่าพอโอลาหุละเนี่ยคำว่าลาหุละเนี่ยแปลว่าเชือกนะห่วงผูกคอกูแล้วห่วงผูกคอกูแล้วว่าอย่างนั้นแทนที่ว่าจะดีใจกับเสียใจห่วงผูกคอกูแล้วนั้นก็หมายความว่าในภาษาบาลีมีคำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าปุตโตคีเวภริยาหัตเททนังปาเทนั่นก็หมายความว่าตัณหารักลูกเหมือนดังเชือกผูกคอตัณหารักเมียเหมือนดังปอผูกศอกตัณหารักสมบัติข้าวของเหมือนดังปลอกสวมเท้าเห็นไหม
ถ้าเราตัดห่วง3ห่วงนี้ได้นี่ไปนิพพานแน่เชือกผูกคอนี่ก็คือลูกไม่กินลูกไม่ได้กินนี่นะพ่อแม่ยอมอดนะต้องให้ลูกอิ่มก่อนเพราะฉะนั้นเชือกผูกคอนี่สำคัญตายง่ายๆถ้าเชือกรัดคอก็ตายง่ายๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเชือกลูกนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสมบัติที่สำคัญสำหรับพ่อแม่ให้เขาเกิดมาแล้วก็ต้องดูแลเขาปอผูกศอกนั่นก็พัญญาเหมือนกับปอผูกศอกปลอกสวมเท้าทั้งสองอย่างนี่ยังพอนั่นได้มือปอผูกศอกนี่มันสีกันไปสีกันมาดีไม่ดีเชือกก็ขาดได้เท้าก็เหมือนกันแต่ว่าเชือกผูกคอยิ่งไปนั่นยิ่งไปดึงไปอันนั้นยิ่งจะรัดคอตายพอดีเป็นอย่างนั้นอันนั้นก็เป็นสิ่งที่พวกเราเก็บเอาไปคิดนะก็ฝากไว้เพราะฉะนั้นเวสสันดรชาดกเนี่ยทุกหมู่บ้านทุกวัดแต่ละปีพวกเราจะนำมาเทศเพื่อที่จะสร้างบารมีธรรมให้ญาติโยมได้ช่วยกันสร้างบารมีธรรมโดยการเสียสละแบ่งปันสรรให้บางวัดนี่เทศนี่เรียกว่าได้เงินเข้าวัดไม่น้อยทีเดียวแล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์ที่มาในงานบุญมหาชาติก็เรียกว่าได้สิ่งของปัจจัยญาติโยมบริจาคถวายไปหรือแม้กระทั่งสิ่งของที่เขาบริจาคนั้นวัดในวัดนั้นจะแบ่งออกไปให้พระที่ได้รับนิมนต์มาแม้กระทั่งพวกผลหมากรากไม้สิ่งของต่างๆแบ่งไปให้พระเจ้าพระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์มาเทศนั้นได้เอาไปใช้ในวัดวาอารามของตนนะอันนี้ก็เล่าสู่ฟังเพราะว่าอาตมาก็เป็นพระบ้านนอกรู้ดีในเรื่องนี้สมัยเป็นเนนนี่เรียกไปเทศอยู่บ่อยกันแต่ละกันของมหาชาตินี่แทบจะทั้งหมดได้เทศหมดกันกุมารกันมัตสีกันสักกบับแล้วก็กันฉอกษัตริย์นั่นก็เคยเทศนะแล้วก็นครกันอีกเหมือนกันก็เคยเทศแทบจะทุกกันพรก็เล่าสู่ฟังอันนี้ก็จึงเข้าใจได้ลึกซึ้งหลายๆอย่างที่เพราะฉะนั้นทำไมถึงเรียกว่ามหาเวสสันดรชาดกก็เพราะเนื่องว่าเป็นชาดกที่ยิ่งใหญ่มีพร้อมทุกอย่างในกันในมหาชาติเนี่ยนะถือว่าเป็นชาติสำคัญอันนั้นก็ฝากไว้ให้ท่านทั้งหลายเก็บเอาไปคิดเราได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเราสิ่งของบริจาคไปก็ล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่วัดวาอารามเป็นประโยชน์แก่พระเจ้าพระสงฆ์ที่พวกเราได้ร่วมด้วยช่วยกันอันนี้ก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ในนามคณะสงฆ์วัดยานนาวาธรรมภาพขอตั้งกัลยาณจิตอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันพึงมารวมกันเป็นตปะเป็นเดชะปกป้องให้ญาติโยมทุกท่านจงเป็นผู้นิราศร้างห่างหายภัยพิบัติอุปัฏฐันตรายมีพลานามัยสมบูรณ์มีสติปัญญาและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่ไม่เหลือวิสัยและประกอบชอบธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเถิดสาธุในโอวาทธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อให้ทานวิทั้งหลายได้รู้และเข้าใจเพื่อเป็นการเพิ่มบุญกิริยาวัตถุในส่วนของทานามัยให้เข้ากับตำราโบราณที่กล่าวเอาไว้ทานทำให้มีกินศีลทำให้มีสุขภาวนาทำให้พ้นทุกข์โอกาสนี้ขอเจริญพรคุณสุจัญญาภาภักพาริศกุลและดร.ชวิวันคำพาทั้งสองท่านเชิญผ้าไตรวางบนพานแว่นฟ้าณโอกาสนี้ขอเจริญพรเจริญพรทานบดีผู้มีรายนามดังต่อไปนี้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งซึ่งประกอบไปด้วย
1. เจริญพรแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าขอเจริญพร ท่านที่สองขอเจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ท่านที่สามคุณมนัสนันท์เทียนผาสุข ท่านที่สี่ท่านพรชัยชนวานิชกุลและดรพรทิพย์วงศ์เชิดขวัญทั้งสองท่านในชุดที่สี่ท่านที่ห้าคุณเยาวมานวัชระเรืองศรีและท่านที่หกคุณสุรเชษฐ์งามวงศ์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีเศรษฐกิจและทรัพยากรกรรมการอัยการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง6ท่านเป็นผู้แทนในการจุดเครื่องบูชายิ่งและในโอกาสนี้ขอเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลีจุดเทียนส่องธรรมขอกราบนาด้วยความเคารพครับและต่อจากนี้เจริญพรทานบดีทุกท่านได้ตั้งจิตให้น้ำใสตั้งใจให้น้ำเย็นเพื่อที่จะสมาทานเบญจศีลโดยในวันนี้ลูกนักเรียนเยาวชนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยจะได้เป็นผู้ดำบุญในการกล่าวคำอาราธนาศีล5รับศีลและอาราธนาธรรมตามลำดับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลและอาราธนาธรรมพร้อมกัน อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงระคานัฏฐายะติสารเนนะสหะ
ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรคนัฏฐายะ ติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรคนัฏฐายะ ติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจาปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ พระมาจะโลกา
ปฏิสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจะทะสันติทัสสัตตาปราชักขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธติวรวนาเพติอิทังสัทธากะเลปกปิรวัตถุงอุปนิสสายะนิโครธาราเมวิหรันโตโปครวัตสังอารัปภะกะเทสีติอิณบัดนี้อาตมภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนาอัญเชิญชีวประวัติความเป็นมาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคราวครั้งที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระบรมโพธิสัตว์นามบัญญัติว่าพระเวสสันดรทรงบำเพ็ญทานบารมีทานะอุปบารมีและทานะปรมัตถบารมีเป็นยอดนักเสียสละของโลกมาชี้แจงแสดงโปรดท่านทั้งหลายเพื่อเป็นการเสริมธรรมและเสริมปัญญาประรบในโอกาสที่วัดยานาวาโดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีรองเจ้าคณะภาค4และเจ้าวาดวัดยานาวาเป็นประธานได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีการจัดให้มีพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก เป็นประเพณีที่สำคัญของวัดยานาวาที่ว่าเป็นประเพณีเพราะได้จัดให้มีเป็นประจำทุกปีถ้าทำบ้างไม่ทำบ้างหรือทำหยุดก็ไม่เรียกว่าเป็นประเพณีถามว่าทำไมจึงต้องจัดให้มีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกขึ้นเพราะ
มหาชาติเป็นบุญประจำปีเป็นประเพณียอดนิยมบุญประจำปีประเพณียอดนิยมเพราะจัดให้มีทุกภูมิภาคทุกจังหวัดและทุกวัดทั่วประเทศไทยแต่อดีตตราบเท่าปัจจุบันทำไมจึงจัดให้มีเทศน์เพราะบุญมหาชาติเป็นบุญพิเศษ5 ศอคือศอที่1เป็นบุญสละศอที่2เป็นบุญสาระศอที่3เป็นบุญสามัคคีศอที่4เป็นบุญศักดิ์ศรีและศอที่5เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์สละสาระสามัคคีศักดิ์ศรีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าสละเพราะต้องอาศัยความเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์จัดให้มีขึ้นเป็นบุญสาระเพราะมหาชาติเป็นคุ้มครังแห่งสติปัญญาสอนการดำเนินชีวิตทุกวรรคทุกตอนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสอนความเป็นพ่อที่แท้สอนความเป็นแม่ที่ถูกสอนความเป็นลูกที่ดีสอนความเป็นสามีที่น่าเสน่หาสอนความเป็นภริยาแม่สีเรือนสอนความเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรสอนความเป็นศิษย์กตัญญูสอนความเป็นครูที่น่าบูชาสอนความเป็นผู้บังคับบัญชาที่น่ายกย่องและสอนความเป็นลูกน้องที่น่าชูชุบอุปถัมภ์เรียกว่าบุญสาระบุญสามัคคีเพราะอาศัยความร่วมแรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือทั้งฝ่ายคฤหัสถ์และฝ่ายบรรพชิตจึงทำให้งานสำฤทธิผลขึ้นมาได้ที่ว่าเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์เป็นบุญศักดิ์ศรีเพราะเรื่องนี้เป็นชีวประวัติของพระพุทธเจ้าเรื่องนี้จึงมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่มีในศาสนาอื่นและบุญศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นบุญเป็นบารมีธรรมที่บำเพ็ญแล้วให้ถึงฝั่งฟากคือพระนฤพาน เราท่านทั้งหลายจึงนิยมที่จะได้แสดงและได้สดับสู่กันฟังประการสำคัญบุญมหาชาติเป็นบุญที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดทันศาสนาพระศรีอริยเมตไตรซึ่งจะได้อุบัติมาในภายภาคหน้านี้ท่านทั้งหลายการจัดให้มีเทศมหาชาติของวัดยานนาวาจึงเป็นการสืบสานตำนานพระพุทธศาสนาเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีเป็นการแสดงออกซึ่งความสามัคคีเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้เพิ่มพูนบุญบารมีและแสดงความสามัคคีในหมู่พุทธบริษัทให้ปรากฏการเทศมหาชาติ
ผู้ที่นำมาเทศเป็นครั้งแรกนั้น ก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้า เทศครั้งแรกเทศที่วัดนิโครธาราม หรือวัดต้นไทรกรุงกบิลพัสดุ์ผู้ฟังชุดแรกก็คือพระประยุรญาติเมื่อเทศจบแล้วฝนโบกครพัดซึ่งเป็นฝนพิเศษตกลงมาด้วยอำนาจเทวานุภาพลงมาประพรมท่ามกลางขัตติยสมาคมบรรดาภิกษุทั้งหลายเห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์จึงนำไปเล่าขานสู่กันฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายแท้จริงฝนชนิดนี้ไม่ใช่เพิ่งตกในอดีตการครั้งที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระบรมโพธิสัตว์เวสสันดรฝนชนิดนี้ก็เคยตกลงมาแล้วภิกษุทั้งหลายใครจะทราบในรายละเอียดจึงทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงเล่าแต่เนื้อความยาวพระพุทธเจ้าทรงแบ่งเล่าเป็นตอนๆเราเรียกด้วยความเคารพเรียกว่าเป็นกัน13 ตอนก็คือ13 กัน 1,000 พระคาถากันแรกเรียกว่าทศพรที่2หิมพานต์ที่3ธนกันที่4วรรณประเวศที่5ชูชกที่6จุลพลที่7มหาพลที่8กุมารที่9มัตสีที่10สกบับ11มหาราช12ฉกษัตริย์13นครกันกันนี้เป็นกันที่1เป็นกันเริ่มต้นเรียกว่ากันทศพรประดับประดาไปด้วยพระคาถา19พระคาถานักปราชญ์แต่ก่อนท่านได้พรรณนาอานิสงส์ไว้ว่าท่านผู้ใดใครก็ตามได้บูชามหาชาติกันทศพรกันที่1นี้เวลาได้อะไรก็จะได้ก่อนเป็นอะไรก็เป็นก่อนได้อะไรก็จะได้ดีๆแม้ตำแหน่งก็จะได้ตำแหน่งดีๆได้สิ่งที่ประเสริฐจะเป็นผู้มากด้วยบุญยิ่งด้วยบารมีเกียรติคุณจะปรากฏเกียรติยศจะลือชาอายุจะวัฒนาสถาพรและที่สำคัญกันดีประดับประดาด้วยพระคาถา19พระคาถาเลขเป็นมงคลเลข1กับเลข9เลข1 สำฤทธิผลแน่นอนท่านสาธุเลข1เป็นเครื่องหมายว่าเป็นอะไรก็จะเป็นที่1และเลข9เป็นนิมิตหมายว่าจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดีอานิสงส์ของการบูชากันทศพร19พระคาถาซึ่งกันนี้ท่านเจ้าภาพทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ฝ่ายบรรพชิตนั้นมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีรองเจ้าคณะภาค4และเจ้าวาดวัดยานาวาเป็นประธานในฝ่ายคฤหัสถ์นั้นมีมากท่านด้วยกันประกอบด้วยท่านด็อกเตอร์ชวีวรรณคำพา
ท่านนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณสายพินพหลโยธิน คุณพรชัยชนวานิจกุลอัยการอาวุโสดร.ทิพย์วงศ์นครินทร์คุณสุจัญญาพานิชพักพานิชกุลประธานมูลนิธิวัดยานาวาคุณเกรียงศักดิ์คุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิวัดยานาวาเป็นอาทิเนื่องจากทุกท่านที่มีศรัทธาประสาทะมากด้วยกันมิสามารถจะเอ่ยนามได้ทั่วถึงแต่ถือว่าทุกท่านเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกันกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในนามของคณะสงฆ์วัดยานาวาจึงขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีต่อบารมีธรรมและบารมีกรรมของทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยพระธรรมเทศนานวาระนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเล่าถึงชีวประวัติพุทธมารดากล่าวถึงพระนางผุษดีว่าก่อนแต่ที่จะได้อุบัติมาเป็นเทพธิดาบนสวงสวรรค์และเป็นพุทธมารดาในการต่อมานั้นมีความเป็นมาโดยสังคิตนัยดังจะได้วิสัชนาสืบต่อไป อติเตภิกขเวดูกระสงฆ์ทั้งหลายในอดีตการล่วงแล้วแต่ปางหลังยังมีบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามพระเจ้าศรีวิราชบรมกษัตริย์ถลิงถวัลยราชสมบัติในกรุงศรีวิราชบุรีพระองค์มีพระราชบุตรพระองค์หนึ่งนามว่าสนชัยราชกุมารครั้นทรงวัฒนาการเจริญวัยสมเด็จพระราชบิดามอบสิริราชสมบัติให้ครอบครองพระพาราศรีวิราชบุรีอภิเษกกับพระพุทธดีราชธิดาแห่งสมเด็จบรมกษัตราจอมจุฑามัทราชพระเยาวมานมาศมิงมกุฎพุทธดีแต่ปางก่อนพระนางมีมูรปณิธีได้ตั้งไว้ตั้งแต่ภัตตกัปนับถอยหลังลงไปได้91กัปพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาอุบัติในโลกพระองค์เสด็จอยู่ในพระวิหารมฤคทายวันใกล้พันธุมบดีมหานครกาลครั้งนั้นกษัตริย์พระองค์หนึ่งเสวยราชสมบัติในนครอันเป็นเขตขึ้นนครพันธุมบดีทรงมาซึ่งสุวรรณมารีวิมลมาศราชบรรณาการ กับทั้งรัตตจันทนสารแก่นแจนแดงมาถวายแด่พระเจ้าพันธุมราชพระองค์ก็ประสาทจันทนสารให้แก่พระพุทธดีสุวรรณมารีดอกไม้ทองพระองค์ประทานให้แก่พระธิดาผู้น้องด้วยความเสน่หาส่วนพระราชธิดาทั้งสองก็มาตริตรองการเห็นแท้ว่ามิได้เป็นแก่นสารที่จะประดับในกายควรจะนำไปถวายเป็นพุทธบูชาสองพระราชธิดาจึงกราบทูลแด่สมเด็จพระปิตุราชพระองค์ก็ทรงพระอนุญาตยอมอนุโมทนาด้วยพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ฝ่ายพระราชบุตรีผู้พี่นั้น
ก็ให้บทแก่นจันทร์เป็นวิเลปนะเครื่องรูปไล้ใส่ลงในพระอบทองอันบรรจงวิจิตรฝ่ายพระกนิษฐนารีผู้น้องน้อยก็ปล่อยมีศรัทธาจึงเอาสุวรรณมาลาดอกไม้ทองให้นายช่างประดิษฐ์กลองกระทำเป็นสุวรรณมาลาเครื่องประดับอุรพางแล้วพระนางโปรดให้สาวใช้หยิบยกไปสู่พระวิหารสรีรังปูเชตวาฝ่ายพระเยาวมานราชธิดาองค์ใหญ่นั้นก็บูชาพระทศพลด้วยจุลจันทร์ที่เหลือนั้นก็เรียรายปลายโปรยในสถานที่คันธกุฎีพระนางก็ตั้งพระปณิธานวาทีด้วยบาทพระคาถาไวเอสาจันทนจุนเนนะปูชาตุมเหสุเมกตาพันเตข้าแต่สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคเอสาปูชาอันว่าการสักการบูชาอันข้าพระพุทธเจ้ากระทำในพระองค์ด้วยพงจุลแก่นจันนี้ขอให้ข้าได้สมความยินดีเป็นพุทธมารดาพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตการอันทรงพระคุณวิเศษญาณปรากฏเหมือนดั่งพระองค์ชนีส่วนพระกนิษฐนารีผู้น้องก็นำเอาดอกไม้ทองเครื่องประดับอุราบูชาสมเด็จพระศาสดาแล้วก็ตั้งปณิธานความปรารถนาในที่เฉพาะพระพักตร์พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนางกล่าวเป็นบาทพระคาถาว่าพันเตสุวรรณมาลายะมยาตวังปูชิโตอสีพันเตข้าแต่พระองค์ผู้ทรงทศพรยานเดชะเกล้ากระหม่อมฉันกระทำสักการบูชาแก่พระองค์ด้วยสุวรรณมาลีเครื่องประดับสำหรับอุระนี้ขอให้บุญญาราศีตกแต่งสำเร็จความปรารถนาให้ลายลักษณวราบุพภาชาติพิเศษเกิดปรากฏในอุรประเทศแห่งข้าพระบาทสมเด็จพระโลกนาถก็ตรัสอนุโมทนาโดยบาทพระคาถาดังนี้วยาเจตทวีหิตุมเหหิปูชาไมหังปฏิทิตาโดยพระบรมพุทธภาษิตว่ามโนปณิธานความปรารถนาดังนี้ที่ท่านทั้งสองตั้งไว้เป็นอันดีในสำนักตถาคตขอจงให้สำเร็จมโนรสแก่ท่านทั้งสองด้วยผลอานิสงส์ซึ่งได้กระทำพุทธบูชาพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ก็ทรงอภิรมย์เปรมปรีถวายนมัสการลาสมเด็จพระจินสีแล้วก็เสด็จกลับยังปราสาทพระพี่น้องสองราชนารีก็เกษมศรีเสวยสมบัติสิ้นการช้านานเมื่อสิ้นพระชนมานก็บังเกิดในสวรรค์ครั้นอวสานที่สุดชาติพระราชธิดาผู้พี่ก็ได้เป็นพระบรมพุทธชนนีสมพระปรารถนาทรงพระนามพระนางสิริมหามายาราชเทวีส่วนพระกนิษฐากุมารีผู้น้องนั้นครั้นจุติจากสวรรค์ก็ได้มาบังเกิดในขัตติยพันธ์เป็นพระราชธิดาพระเจ้ากิกิราชในศาสนาพระพุทธกัสสปะชินสีพระราชบุตรีกอบด้วยฉับพันนรังสีสุวรรณมาลามาศ
ประดุจนายช่างผู้ฉลาดวาดเขียนเป็นเครื่องประดับพระอุระองค์อันรจนาจึงทรงพระนามอุรัชธาราชกุมารีเมื่อพระชนมายุได้16 ปีได้ฟังพัตตานุโมทนาสมเด็จพระสัพพันยูพระนางก็ตรัสรู้พระอรหัตตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเข้าสู่พระนิพพานในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าราชาสมเด็จพระเจ้ากิกิราชพระองค์มีพระราชธิดาอื่นอีก7 พระองค์ทรงพระนามต่างกันคือนางสมณีนางสมณะโคตานางภิกขุณีนางภิกขุทาสิกานางธรรมานางสุธรรมาและนางสังฆทาสีส่วนนางสุธรรมานั้นครั้นสิ้นชีพแล้วไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทรงพระนามว่าพระพุทธดีเป็นพระอัครมเหสีสมเด็จอมรินทราเมื่อปุพพนิมิตปรากฏแก่พระพุทธดีเทพกัญญาเป็นเหตุจะจุติสิ้นพระชนมพรรษานิราชร้างจากทิพยสถานสักโกเทวราชาสมเด็จถามัคควานตรีเนตรทราบเหตุปัญจปุพพนิมิต5 ประการอันบังเกิดแก่พระเยาวมารมิ่งมเหสีจึงพาเทพยพุทธดีไปยังแท่นที่นันทวโนทยานยังพระเยาวมารให้บรรทมในแท่นทิพยไสยญาติอันยิ่งยงเท้าเธอก็เสด็จทรงพระไสยญาติร่วมทิพยอาสด้วยพระพุทธดีเทพอัปสรเมื่อเท้าเธอจะประสาทพรก็กล่าวเป็นบาทพระคาถาชนีว่าพุทธตีวรวันนาเปวรัสสุตสวเรปัทพยาจารุปุพังคียังตุยหังมนโสปิยานติสักโกสมเด็จอมรินทราธิราชจึงมีเทวราชบัญชาตรัสประพาสว่าพัทเทดูกระเจ้าผู้มีสุนทรภักดิ์กอบด้วยสุภรักษ์อันวิเศษหาผู้ที่จะติเตียนมิได้ยังวรังประพรสิ่งใดเป็นที่เจริญใจแห่งเจ้าอันจะลงไปบังเกิดในมนุษยโลกจะต้องวิโยกจากทิพยพิมานวรัสสุเจ้าจงเลือกเอาพระพร10 ประการตามความปรารถนาพระพุทธดีเทพกัญญาก็อัญชลีกรประนมบังคมทูลถามท้าวสหัสนัยเทวราชว่ากรรมอันใดจะให้เคลื่อนคลาดจากทิพยพิมานเหมือนลมพายุมาพัดผ่านเพิกถอนหมู่ไม้ให้กำจัดไปจากพื้นพระสุธาจงทรงพระกรุณาตรัสให้ทราบแก่ข้าพุทธดีสมเด็จท้าวโกสีอมรินทราธิราช เมื่อพระเยาวมารมาศพุทธดีสิ้นสมบฤดีประมาทจึงตรัสประพาสตอบสุนทรวาทีว่าพัทเทดูกระเจ้าพุทธดีอย่ามองสีโทมนัสเราทั้งสองจะต้องกำจัดจากกันในครั้งนี้เจ้าจงอภิรมยินดีรับเอาซึ่งทศวรพร10 ประการ
พระพุทธดีสดับเทวองค์การพรางพระเยาวมานก็กล่าวเป็นพระคาถาว่าวรัญเจเมอโทสกะสัพพภูตานมิสระสักกะข้าแต่สมเด็จอมรินทราธิราชข้าพระบาทจะจากไปสู่มนุษยเมืองไกลจะขอรับพระพรชัยทูลสนองเหนือเกศาข้าพระบาทจะถวายบังคมลาลงไปเอาชาติกำเนิดขอให้ข้าไปบังเกิดในปราสาทแห่งพระเจ้าศรีวิราชอันทรงศักดิ์มีพระราชอาณาจักรปกแผ่ไปในสกลชมพูทวีป ให้หมู่ประชาชนอยู่เป็นสุขสำราญเกษมสารชื่นชมพระพรนี้เป็นปฐมขอให้สมดังปรารถนานิรเนตาขอให้ข้ามีดวงเนตรทั้งสองดำเป็นสีเหมือนดึงตามฤคีลูกเนื้อทรายอันเกิดได้ขวบปีปลายเป็นกำหนดพระพรนี้เป็นคำรบสองจงปรากฏแก่ข้าพเจ้า นีลพมูอันหนึ่งเล่าขอให้ขนคิ้วข้าเขียวดูงามคำบริสุทธิ์เป็นสีระยับดุจสร้อยคอมายุรยุงามพระพรนี้เป็นคำรบสามจงสมด้วยความปรารถนาปุตสตีนามนาเมนะ ข้าแต่สมเด็จอมรินทราธิราชนามกรข้าพระบาทจงชื่อว่าพุทธดีพระพรนี้เป็นคำรบสี่จงประสิทธิ์ดังประสงค์ปุตตังและเพทะขอให้ข้าพระองค์มีโอรสทรงประเกียรติยศยิ่งกว่ากษัตริย์ในสากลทรงพระราชศรัทธาเพิ่มกุศลแก่หมู่ประชาชนทุกขอบเขตขันธสีมาอาณาจักรพระพรนี้เป็นคำรบห้าข้าผู้บริรักษ์ต้องประสงค์เมื่อข้าพระองค์ทรงประคันพระโอรสอย่าให้คันข้าพระบาทปรากฏนูนเหมือนสตรีทั้งมูลดูเวทนาจะปังวะลิขิตังสมังให้มีคันโอรสาดูงามพร้อมเหมือนคันธนูดูระม่อมอันนายช่างฉลาดเหลาเกลี้ยงเกลาพร้อมเสมอสมานพระพรเป็นคำรบ6ประการจงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าธนาเมนับประวัติไตยุงอันหนึ่งเล่าอยู่คนละทันทั้งสองของข้าพระบาทเมื่อทรงคันยวิปราชแปรพันดำปรากฏแม้พระบรปิโยรสจะเสวยทุกวันทุกเวลาอย่าคล้อยเคลื่อนเลื่อนลดลงมาจากพระสวงให้แต่งตั้งดังประทุมบัวหลวงงามบริสุทธิ์วิเศษเศษพระพรนี้เป็นคำรบ7ขอให้ลุดังปรารถนาปลิตานัดสันตุอันหนึ่งขอให้เส้นเกษาสีดำครับสลับสรวยบริสุทธิ์ประดุจสีปีกแมลงค่อมทองเป็นมันระยับย่องควรจะทัศนาพระพรเป็นคำรบ8ขอให้สมเจตนาชนีสุขุมัชชวีขอให้ผิวเนื้อละเอียดเป็นนวลละอองดังทองคำธรรมชาติสกลกายใสสะอาดดูผ่องแผ้วหมดราคีพระพรเป็นคำรบ9นี้จงประสิทธิ์วัดชัญจาปิปโมจเยอันหนึ่งคนโทษทุจริตอันเข้มขัน
ต้องด้วยพระราชทัณฑ์ทำลายล้างชีวิต ขอให้ข้าได้เปลื้องปล่อยปริดให้พ้นตายด้วยกำลังยศปริยายปัญญาญาณพระพรเป็นคำรบ10 ประการเรียกว่าพระพรชัยสิทธิ์อันวิเศษข้าแต่ท้าวสหัสเดชเทวราชขอพระองค์จงโปรดประทานให้แก่ข้าพเจ้าผู้เป็นบาทบริจาริกาสักโกสมเด็จอมรินทราธิราชได้ทรงฟังพจนาสุนทรวาจาอันนางพุทธดีเทพกัญญาทูลขอทศวรพร10 ประการก็ตรัสพระราชทานพรด้วยพระคาถาดังนี้ว่าเยเตทสวราทินามยาสัพพังคโสพเนพัทเทดูกระเจ้าพุทธดีผู้มีสุนทรภาคพร้อมด้วยสัพพลักษณวิไลเลิศเยเตทสวราทินาวรพรพิเศษประเสริฐสิ่งใดทั้ง10 ประการที่เราประทานประสิทธิ์ให้พระพรนั้นไซเจ้าจะได้สำเร็จเสร็จสิ้นทุกประการในพระราชฐานแว่นแคว้นแดนอาณาจักรจอมนาถแห่งสมเด็จพระเจ้าศรีวิราชนั้นเถิดภิกขเวนดูกระสงฆ์ผู้ทรงศีลสิกขามาเข้าวาอันว่าตามเข้าวานเทวราชผู้เป็นพระราชสามีนางอัปสรราชจะสุชาดาทรงพระราชทานซึ่งทศวรรษพิธพร10 ประการแก่พระพุทธดีเทพนารีแล้วก็ทรงเกษมสารโสมนาสปรีดาพองแผ้วด้วยประทายอนุโมทนาในกาลบัดนั้นและทัสสะวรวรรณนานิธิตาทัสสะวรกันธบับประดับประดาด้วยพระคาถา19 พระคาถาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านพร10 ประการที่เยาวมานพุทธดีทูลขอแก่ท้าวโกสินทร์สักกรินเทวราชนั้นพระนางขอให้เหมาะแก่ฐานะภาวะเพราะพระนางทราบว่าจะต้องไปเกิดเป็นกุลสตรีอันสตรีมีรูปเป็นทรัพย์พระนางจึงขอความสวยเป็นหลักพร10 ประการคือ 1. ขอให้สวยตาสวยคิ้วสวยผิวสวยผมสวยนมเพราะนาม
ให้มีลูกใจดีให้ได้เกิดในปราสาทของพระเจ้ากรุงศรีวิราชให้มีอำนาจแดนที่จะไถ่ถอนนักโทษที่ไม่ได้เป็นมาโดยสันดานประการสำคัญเยาวมานปรารถนาว่ายามทรงพระคันแก่อย่าให้ท้องโยโตนูนเป็นที่น่าอากูลเวทนาให้คันนั้นโก่งน้อยๆเหมือนกับคันธนูที่ในช่างเขาเหลาดีแล้ว นี่คือพร10 ประการที่พระนางปรารถนาในการทศพรนี้มีข้อที่ควรคิดมีคติธรรมที่ควรจำโดยสังเขปคือ1การทำบุญต้องอธิษฐานการทำทานต้องตั้งใจทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจทำบุญต้องอธิษฐานคือตั้งมโนปณิธานว่าเมื่อทำบุญแล้วปรารถนาจะให้บุญนั้นส่งเสริมสนับสนุนไปในทางไหนต้องการสิ่งใดการทำทานต้องตั้งใจเพราะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะเป็นไปตามที่เราตั้งความหวังไว้เมื่อบุญเต็มที่บารมีเต็มเปี่ยมทุกสิ่งทุกประการก็จะสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาดังพระนางผุษดีที่ได้ตั้งมโนปณิธานเมื่อถวายแก่นจันแดงแก่พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเมื่อบุญญาบารมีแก่กล้าขอให้ได้เกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าและเป็นพุทธมารดาสักครั้งหนึ่งพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสาธุอนุโมทนาว่าความปรารถนาของพระนางสำเร็จแน่และทุกสิ่งทุกประการก็เป็นไปตามนั้นอันหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งที่เสวยพระชาติเป็นพระบรมโพธิสัตว์เวสสันดรทรงบำเพ็ญบารมีทุกครั้งทั้งทานบารมีทานะอุปบารมีและทานะปรมัตถบารมีทั้งพาหิรกทานทานภายนอกและอัจฉติกทานทานภายในพระองค์ก็จะตั้งพระปณิธานทุกครั้งไปว่าอิทังทานังด้วยเดชะอำนาจพระทานนี้ขอให้พระองค์สำเร็จเป็นพระสร้อยสันเพชรพุทธอนารัตนวรยานในอนาคตการโน้นเถิดอย่างนี้ทุกครั้งไปและที่สุดแห่งความปรารถนาพระองค์ก็ได้สำเร็จเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายดังประจักษ์ตราบเท่าทุกวันนี้ในนามของคณะสงฆ์วัดยานาวาอันมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระโมรีรองเจ้าคณะภาค4และเจ้าวาดวัดยานาวาเป็นประธานขออนุโมทนาสาธุการต่อพ้องพุทธบริษัทญาติโยมทุกท่านซึ่งเป็นนักบุญชั้นแนวหน้าเป็นนักศรัทธาชั้นเยี่ยมเป็นผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมมาร่วมบูชาพระธรรมเทศนามหาชาติกันทศพรนี้และกันอื่นๆทุกกันขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยได้อภิบาลบำรุงรักษาทุกท่านให้ประสบสุขและโชคดีในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทศนาปริโยสาเนในอวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออนุโมทนาชื่นชมยินดี
ต่อฐานะบดีที่ได้เสียสละสามัคคีจงรักภักดี ขออำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีทั้งปวงนี้ จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบสุขและโชคดีโดยทั่วกัน รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาขออัญเชิญอานุภาพ แห่งคุณประศรีรัตนตรัยอันเป็นนิรัตติไสยบุญญาเขต ทั้งถวยเทพผู้ทรงมหิทธิเดชา มีประสยามเทวาธิราชเป็นประธาน ขอได้ทรงโปรดอภิบาลบำรุงรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี พร้อมด้วยพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ให้ทรงพระเกษมสำราญทั้งพระวรกายและพระราชฤทัย ขอบรรดาสรรพโรคาพาธใดๆอย่าได้มากล้ำกลายให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท ขอพระบรมเดชานุภาพ และพระเกียรติยศปรากฏไกลไปทั่วทิศานุทิศ เสด็จสถิตในสิริราชสมบัติเป็นฉัตรแก้วกันเกตให้ชาวไทยทั้งประเทศบำราดทุกนิราชภัย และขอพระบารมีได้ปกป้องคุ้มครองชาติไทยให้ประสบแต่สวัสดี ขอพระบรมราชจักรีวงศ์จงสถิตอยู่คู่ฟ้าแผ่นดินไทย เป็นจิรัตถิติการ รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาในมหาชาติเวสสันตรชาดก หยิบยกเป็นภาคภาษาไทยในกันทศพร ประดับประดาด้วยพระคาถา19พระคาถา บัดนี้สมสมัยได้เวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ องค์พระธรรมกถึกที่ได้แสดงพระธรรมเทศนาในกันทศพรจบลงไปนั้น ในเมตตาพระเดชพระคุณประเทศวชิรวาที ผู้ช่วยเจ้าวาดและบรรวงศาวาสกรุงเทพมหานคร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปานจันโทปนรสโสยถามณิโชติรสโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง สาธุในกันทศพรนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี เป็นเจ้าภาพในการบูชาธรรมกันเทศกันทศพร โดยในการนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้ทานบดีได้เข้าถวายกัปปิยพันธ์แด่องค์พระธรรมกถึก
ที่ได้แสดงกันทศพรได้จบลงไป ซึ่งจะมี3ชุดด้วยกันในการเข้าถวายกับปิยพันธ์เครื่องไทยธรรม ซึ่งทานบดีท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังในการทศพรก็จะทำให้เราได้รู้ว่าอานิสงส์นั้นจะทำให้เราได้เข้าใจถึงเป้าหมายในการอธิษฐาน ซึ่งองค์พระธรรมถึกได้พูดเอาไว้แล้วว่าทำบุญให้อธิษฐานทำทานต้องให้มีความตั้งใจ เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของการทศพรจะทำให้เรานั้นมีเป้าหมายในการอธิษฐานในการทำบุญให้มีความสุข ในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดี3ชุดด้วยกันในการเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศน์ในชุดแรกนั้นเจริญพรคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลดร.ชวีวรรณคำพาและคุณเยาวมานวัชระเรืองศรีทั้ง3ท่านได้เข้าถวายกับปิยพันธ์ในชุดที่1ในชุดแรกในโอกาสนี้ขอเจริญพรแล้วก็ได้เตรียมเอาไว้ในชุดที่2นะที่จะได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศน์ในชุดที่2จะเป็นแม่จีสุวรรณากิจพ่อค้าคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์และคุณมนัสนันเทียนผาสุขนะเป็นเจ้าภาพในการถวายกับปิยพันธ์ในชุดที่2ส่วนในชุดที่3จะเป็นคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีหลินวัฒนาและคุณอติภาตันติวุฒิพัฒน์นะทั้ง3ท่านถวายในกับปิยพันธ์ชุดที่3หลังจากที่ทานบดีทั้งหลายได้ฟังกันทศพรจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะเป็นการแสดงละครประกอบกันทศพรจากน้องๆเยาวชนโรงเรียนสตรีศรีโยไทยซึ่งจะได้แสดงละครประกอบกันทศพรซึ่งสักครู่หนึ่งจะได้รับชมรับฟังก็ขอเจริญพรเจ้าภาพฐานบดีในชุดที่2แม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์และคุณมนัสนันเทียนผาสุขทั้ง3ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศน์ในกันทศพรซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นผู้นำบุญในกันแรกกันนี้เจริญพรฐานบดีในชุดที่3เข้าถวายกับปิยพันธ์แด่องค์พระธรรมกถึกเจริญพรคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีหลินวัฒนาและคุณอติภาตันติวุฒิพัฒน์ทั้ง3ท่านได้เป็นผู้แทนในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีในโอกาสนี้ขอเจริญพรในการถ่ายทอดสดการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4ภาคเฉลิมพระเกียรติในการครั้งนี้โดยการถ่ายทอดสดของสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV วัดจันทวาได้ร่วมกับเครือข่ายทั้งหลายในการถ่ายทอดสดครบทั้ง13กันโดยเพิ่มกันที่14มาอีก1กันทั้ง2วันนี้เป็นวันแรกและพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่2ก็เจริญพรทานบดีทุกท่านได้ร่วมรับชมรับฟังที่ชั้น3อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ของวัดจันทวาแห่งนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 นาทีเป็นต้นไปจนกว่าจะแล้วเสร็จเดี๋ยวหลังจากที่น้องๆเยาวชนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยได้แสดงละครกันทศพรจบจะได้อนุโมทนาให้กับฐานบดีเจ้าภาพที่ออกโรงทานมีหลายท่านด้วยกันวันนี้ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมในพิธีการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4ภาคนั้นนะก็ในช่วงเวลาที่จะรับประทานอาหารโดยประมาณสัก 12 นาฬิกาซึ่งมีเจ้าภาพโรงทานเดี๋ยวจะได้เอ่ยนามในลำดับถัดต่อจากนั้นไปเดี๋ยวสักครู่ต่อจากนี้จะได้เข้าสู่การแสดงของน้องๆจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยในกันทศพรขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆ
ฉะนั้นปรบมือต้อนรับหน่อย ข
งผุษดีเสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์เป็นเวลาช้านาน ตราบจนกระทั่งการต่อมา เกิดบุรพนิมิตทั้ง5ประการปรากฏแก่พระนาง เป็นเหตุจะจุติสิ้นพระชนพรรษา นิราชร้างจากทิพยสถาน สมเด็จอมรินทร์ราชทรงทราบเหตุเบญจบุรพนิมิตอันบังเกิดแก่พระมเหสี จึงทรงรับสั่งแก่พระนาง ทั้งมวลบุปผามาลีนี้ มีสีที่รารื่น และมีกลิ่นที่หอมมากนะเพคะ แต่ท่านพี่เป็นอะไรไป ถึงได้ทำหน้ากุ้มพระทัยยิ่งนี้ มีเหตุอันใดหรือ พี่ได้ทราบเหตุเป็นจากบูรพานิมิตที่เกิดขึ้นแก่เธอ หมายถึงอย่างไรหรือ บูรพานิมิตนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าถึงวาระที่เจ้าจะต้องลงไปเกิดบนโลกมนุษย์ ด้วยกรรมอันใด จึงทำให้หม่อมฉันต้องได้พัดภาคจากหม่อมพี่ และเหตุใดหม่อมพี่จึงไม่มีทางที่จะช่วยดิฉันเลย น้องเอ๋ยเรื่องเวรเรื่องกรรมเป็นเรื่องของตัวเองไม่มีใครที่จะสามารถช่วยได้ แต่พี่จะประทานพระพร10ประการให้แก่เธอ พระพรใดที่เป็นที่เจริญใจแก่เธอ จงขอพระพรนั้นตามใจปรารถนาเธอ เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งนัก ข้าแต่สมเด็จอมรธิราชเจ้า จะขอนำเอาพระพรชัย ขอทอไว้เหนือเกศา พระนางพุทธดีมเหสีองค์อินทรา เมื่อถึงคราหมดเวลาจากสวรรค์ต้องจุติบนโลกมนุษย์พลัน พระนางนั้นจึงขอพรจากพระสวามี10ประการขานกล่าวชี้ให้เห็น 1. เกิดเป็นองค์ธิดามารสีได้ประทับในปราสาทแคว้นศรีวี ให้นางมีดวงเนตรดำดุจเนื้อทรายขนงคิ้วโค้งงามดำสนิท น้ำผูกจิตผุดสดี ดังใจหมายมีโอรสเกียรติเฟื่องฟูขจรขจายขันแนบกายแบนราบได้สวดทรงพระทันงามแม้ยามผ่านการเวลาพระเกศาดำคลับกับพระขนงพระชวีผ่องผาดนาฏอนงขอให้ทรงได้ปลดปล่อยนักโทษเอ่ย
น้องๆเยาวชนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทย แล้วก็คุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลซึ่งเป็นประธานมูลที่ของวัจนวานั้นจะได้ให้ทุนการศึกษากับน้องๆที่ทำการแสดงในโอกาสนี้เจริญพรน้องๆเยาวชนที่ทำการแสดงได้รับเป็นทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดี เพื่อให้หนูทั้งหลายนั้นที่วันนี้เป็นจิตอาสาได้มาทำความดี ผู้ใหญ่ใจดีจึงมอบความดีนี้ให้นะเป็นทุนการศึกษาให้กับเยาวชนน้องๆจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยในลำดับการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติในการต่อไปนั้นเป็นกันที่2ซึ่งก็คือกันหิมพานต์โดยผู้นำบุญในกันนี้ท่านอาจารย์พระครูประหลัดอุดมวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจนวาพร้อมกับฐานบดีและหลายท่านบัดนี้ความเป็นสัพพสิริมงคลนั้นได้พร้อมแล้วโอกาสนี้จะได้เจริญพรฐานบดีเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านได้เข้าสู่กันที่2คือกันหิมพานต์โอกาสนี้นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูประหลัดอุดมวัฒน์ได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ขอนิมนต์ครับเจริญพรคุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลประธานมูลที่วัจนวาเชิญผ้าไตรวางบนพานแว่นฟ้าในโอกาสนี้ขอเจริญพรเจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรเจริญพรฐานบดีที่มีในนามดังต่อไปนี้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมนัสนันเทียนผาสุขคุณกฤตตินคำแดงคุณนุชคุยพินิกรคุณวารุณีปิยะจินดาคุณพัชรีลินวัฒนาและคุณอติภาประภาสวัสดิ์ไม่ชี้จุดเทียน2 คำครบไหมเจริญพรจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งเจริญพรคุณพัชรีลินวัฒนคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณเยาวมานวัชระเรืองศรีขอเจริญพรจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่ง
และท่านสุดท้ายเจริญพรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัจนวาได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรเจริญพรแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าได้เป็นผู้นำบุญในการจุดเทียนส่องธรรมในโอกาสนี้ขอเจริญพรพระมาจะโลกาทิปติสัมปติกัดอัญชาลีอันทิวรังอาญาจะถังสันติทัสสัตตาปาราชักขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติสาวะเรงคเหตตวาตัมโตจุตามัทรัญโยอักขมเหสิยากุฏชิมนิพพานติชายมานายาจันทนาจุนเนนาปริปะโพสิเตนะวิยังสารีเรนชาตตังเตนัสสานามาคหนาทิวาเสพุทธติตเววานามังกริงสุสามหันเตนะปริวาเรนวัตทิตวานโสรสวัสสิกกาเลอุตตมรูปัทราอาโหสิด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพปุญญานุภาพเทวานุภาพพร้อมทั้งพระบรมเดชานุภาพขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่พ้องพุทธบริษัทแขกผู้มีเกียรติคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่านที่พร้อมจิตพร้อมใจกันมาร่วมในพิธีแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ซึ่งคณะสงฆ์วัดยานนาวานำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรโมรีรองเจ้าคณะภาค 4เจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่านท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายได้ร่วมกันจัดให้มีขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งในปีนี้ก็มีเช่นเดียวกันฉะนั้นในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุการต่อบรรดาญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลที่มีจิตศรัทธาประสาทะรับเป็นเจ้าภาพเจ้าของกันเทศแต่ละกัน ซึ่งในกันหิมพานต์ที่2นี้ก็มีคณะท่านเจ้าภาพ
หลายหลากมากท่านด้วยกันในที่นี้มีท่านพระมหาประสิทธิ์เตชะปัญโยผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานาวาท่านพระครูประหลัดอุดมวัดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานาวาท่านพระมหากฤษกิติยาโนท่านพระมหานัทวุฒิญาณวุฒธีโรพระครูสังฆรักษ์ชนแดนอคปัญโยคณะครูนักเรียนสัมมณีนโรงเรียนพระปริติธรรมพรหมวชิรยาน คุณโยมแม่สุจัญญาภาภักพานิชกุลประธานมูลนิธิวัดยานาวาคุณแม่ดร.ชวีวรรณคำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณโยมสายพินพหลโยธินคุณเกรียงศักดิ์คุณโยมสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิวัดยานาวาคุณโยมมนัสนันเทียนผาสุขและท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านเป็นอันมากถ้าหากเอ่ยชื่อคณะท่านเจ้าภาพทั้งหมดวันนี้ก็ไม่ต้องเทศกันแล้ว เพราะว่ามีกุศลศรัทธาท่านที่รับเป็นเจ้าภาพจำนวนมากซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมยินดีอนุโมทนาต่อคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคนณที่นี้ในพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกกันที่สองอันมีนามว่ากันหิมพานต์ซึ่งประดับประดาไปด้วยพระคาถา134พระคาถาอาตมภาพจะได้อัญเชิญหยิบยกมาฉลองศรัทธาคณะท่านเจ้าภาพณที่นี้เป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมาณุชิตจิโนรสองค์เอกรัตนกวีศรีสงไทยซึ่งเป็นผู้รจนาเป็นพระนิพนธ์ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นั้นซึ่งจะได้นำมาฉลองศรัทธาทุกท่านในกันหิมพานต์ก่อนแต่จะได้ฉลองศรัทธาก็จะได้อำนวยอวยชัยให้พรแก่ทุกท่านในเบื้องต้นเป็นธรรมเนียมประเพณีของคนไทยคือไปลามาไหว้ฉะนั้นจะได้ก่อนแต่จะได้เข้าสู่เนื้อหาในกันหิมพานต์นี้จะได้ฉลองศรัทธาอำนวยพรแด่คณะท่านเจ้าภาพเมื่อสักครู่ท่านทั้งหลายได้รับพรจากพระอินทร์10 ประการที่พระนางผุดสดีได้ทูลขอไปแล้วเรียกว่ารับพรจากพระอินทร์ต่อจากนี้โยมก็รับพรจากพระสงฆ์ก่อนแต่จะได้สดับพระธรรมเทศนาสืบต่อไปในเบื้องต้นนี้กันสักพรก่อนนะโยมเนาะจะได้มีความสุขความสวยความรวยความดีทุกทวนหน้ากันจันเริญพรเมื่อตอนพบกันขอให้ทุกท่านจงสมประสงค์นะขอให้อายุบรรลุยืนยงให้สมประสงค์กระดังที่เจตนาโมทนาท่านสุชาดาคุณโยมแม่สาธุค่ะคุณโยมพัชรีคุณแม่ผู้มีจิตศรัทธาและมหาอุบาสิกาคุณแม่สุจัญญาภาภักนิจกุลประธานมูลนิธิวัดยานาวาโมทนาค่ะคุณโยมมนัสนันเทียนผาสุขนี่ก็เป็นมหาอุบาสิกาวัดยานาวาเช่นเดียวกันสาธุโมทนาทุกท่านเลยขอให้แน่ทุกท่านจงสม
ประสงค์นะขอให้อายุบรรลุยืนยงให้สมปรังสงฆ์ก็ดังที่เจตนาขอให้ทุกท่านในที่นี้นะจงโศกนะเปรมปรีมนะและหารสามเนรามแม่รวยทรัพย์นับขนามแนโรคาอย่าแผ่อุพานให้มีน้องเงินทางเป็นเศรษฐีถูกรถเตอรีเน่งรวยหลายล้านแน่คนใช้หลายคนบุญดลแน่บันดาลรถนายโยนแน่ยวดยานสำราญเนอุรามีเรือนหลายหลังนาโอตังเป็นตึกแง่ให้รู้ไว้พิลึกสมมังนึกสมนาเพื่อนบ้านนับถือนาขึ้นชื่อเลือชาเรียกคุณนายคุณนาร้องว่ารำเนงรวยนั่นแน่แลนี่ก็เป็นพรนาธรรมาสในเบื้องต้นขอให้สาธุชนคณะท่านเจ้าภาพและโยมทุกท่านในที่นี้มีความสุขความสวยความรวยความดี ทุกท่วนหน้ากัน หันเข้าสู่พระธรรมเทศนาในกันหิมพานต์134 พระคาถาความในกันนี้กระท้อเนื้อหาให้ท่านสาธุชนทุกท่านได้ทราบในเบื้องต้นต่อจากกันทศพรนั้นว่าเมื่อนางผุดสดีมเหสีของท้าวโกสินทร์สกรินทร์เทวราชนายกรัฐมนตรีตลอดการบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อหมดบุญหมดวาสนาจำต้องจุติลงมาบังเกิดในมนุษยพิภพได้นามว่าผุดสดีดังที่พระนางได้ขอไว้คือมีความสวยสดงดงามมากความสวยของพระนางผุดสดีนั้นกวีต้อยได้เขียนกลอนยนต์พระชมของพระนางไว้ดังนี้ว่าพิษเนตรดุจเนตรมฤคมาศพิษขนงวงวาดดุจคันศิลพิษเกตโมลีดังศีนินพิษผิวเพียงประทินด้วยผงจันทร์พิษอกโอ้ดังโกสุมเต่งตูมเต้าตั้งทั้งสองถันพิษพักพองเด่นดังเพ็ญจันทร์พิษฟันทนเรียบดังมุกดาพิษปรางอิ่มรักยิ้มแต้มพิษโอดเย้มดังอุษาพิษองค์ทรงงามจำเริญตายิ่งพิษก็ยิ่งพาจิตพะวงงามจริตจัญญาน่ารักล้วนเชิญชวนให้พิศวาสและพิศวงด้วยอำนาจพรเทวราชประสาททรงให้อนงงามเลิศเมื่อเกิดมาสูงทักษะมากทั้งทรัพย์คนนับถือเกียรติระบือชื่อระบินทั่วดินฟ้าเป็นขวัญเนตรเกตกษัตริย์มัทราชธิดานามสมมุติชื่อว่าแม่ผุดสดีเพราะฉะนั้นคำว่าผุดสดีจึงแปลว่าแม่สีนวลก็ได้คือมีความสวยสดงดงามมากพระนางผุดสดีเมื่อเจริญวัยใหญ่พระชนสาอายุได้16 ปี
จบการศึกษาทุกประการแล้วได้อภิเษกกับเจ้าชายหนุ่มแห่งเมืองศรีวิราชย้ายนิวัตสถานมาอยู่ศรีพีนครต่อมาแม่งามงอนก็ทรงพระคันแก่ในขณะที่พระนางทรงพระคันนั้นก็ปรารถนาที่จะชมตลาดประพาสพระนครจึงทูลขออนุญาตพระพัสดาบอกขอไปเดินไอคอนสยามตอนนี้iPhone 17กำลังมาแรงอยากจะไปชมตลาดอันนี้ติต่างเอานะโยมนะอยากไปชมตลาดไปเดินเที่ยวเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงพร้อมด้วยหมู่เสนาข้าราชบริพารเสด็จถึงกลางตลาดระหว่างตรอกพ่อค้าขณะนั้นเกิดลมกัมมัชฌวาทประพาสผันประชวนปั่นป่วนพระนาภีทำทีว่าจะประสูติพระโอรสเสด็จกลับวังไม่ทันเจ้าพนักงานก็จึงได้กั้นพระวิสูตรคือม่านให้พระนางประสูติพระโอรสเสียที่กลางตลาดระหว่างตรอกพ่อค้าจึงขนานนามโอรสที่เกิดมาว่าเวสสันดรซึ่งแปลว่าผู้เกิดกลางตลาดหรือระหว่างตรอกพ่อค้าเป็นนิมิตหมายว่าคนดีเกิดที่ไหนไม่สำคัญสำคัญว่าเกิดมาแล้วทำดีหรือเปล่าท่านบอกว่าเกิดในที่ต่ำๆแต่กระทำในสิ่งสูงๆก็ประเสริฐได้ในขณะเดียวกันเกิดในที่สูงๆแต่กระทำในสิ่งต่ำๆก็สามได้เช่นเดียวกันเกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่มีทมไปเกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าไฟดีในขณะที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากอุทธรพระมารดานั้นก็เกิดเหตุมหัศจรรย์เหตุมหัศจรรย์ตอนที่พระโพธิสัตว์อุบัติจากพระคันนั้นเป็นอย่างไรก็จะได้ฉลองศรัทธาทุกท่านเป็นในทำนองประจำกันหิมพานต์ที่2นี้มหาสัตโตอันว่าพระบรมพุทธพงษ์โพธิญาณเสด็จออกจากอุรสถานพระมารดาอาคีนิอุมมีเลตวาลืมพระเนตรทางซ้ายขวาเหยียดพระกรจึงทูลวอนพระมารดาว่ามาข้าแต่พระแม่เจ้ายังกินจิทนังทรัพย์อันใดของเราที่บรรดามีพระลูกนี้จะบำเพ็ญทานได้ทรงฟังขอบันดาลอนาถนักจึงทรงทรัพย์ให้แก่พระลูกหลักพันตำลึงจึงว่าพ่อถ้าพ่อพึงชอบฉันได้สาธุเจ้าจงให้ตามปรารถนาพระโพธิสัตว์ตรัสด้วยพระมารดาก็ปรากฏชาติเป็นมโหสถและเวสสันดรกิตติศัพท์ขอ
ขจรกรรมปนาตครั้นเพื่อปัดชิมชาติก็เหมือนกันเป็นมหัศจรรย์จุฬาโลกเลิศพาสุทางนี่เรียกว่าเกิดมหัศจรรย์ดังนี้พระโพธิสัตว์เสด็จประสูติจากอุทธรพระมารดาลืมตาเกิดแบมือเกิดและก็พูดได้พูดว่าอัมมะข้าแต่แม่สิ่งใดพระแม่มีลูกนี้ขอนี่คนมีบุญเกิดปุ๊บขอสตังค์แม่ปั๊บเฉยโยมขอในที่นี้ก็ไม่ได้เอาไปหยอดหลุมทอยกองกินเหล้าเล่นไพ่ตีไก่กัดปลาซื้อยาบ้ายาอีมาเสพเหมือนเด็กสมัยบางคนแต่ขอแล้วก็เอาไปทำบุญเอาไปบริจาคให้แก่คนตกทุกข์ได้ยากเอาไปทำทานแก่คนยากคนจนเอามาติดกันเทศกันหิมพานต์ที่วัดยานนาวาเอาไปทำบุญนี่เรียกว่าคนดีเกิดมายังโลกาให้ร่มเย็นเป็นสุขพอเจริญวัยใหญ่ชนะสาอายุได้4-5 ขวบก็แสดงความเป็นยอดนักเสียสละคือได้ถอดเครื่องถนิมพิมพาภรณ์ที่ได้รับพระราชทานประทานให้แก่พี่เลี้ยงนางนมเป็นการขอบคุณและแสดงออกถึงกตัญญูที่ได้อุ้มชูดูแลมาพออายุ8-9 ขวบดำริว่าพาหิรกทานคือทานภายนอกได้แก่เสื้อผ้าอาภรณ์อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคทรัพย์สินเงินทองสิ่งของต่างๆได้บำเพ็ญมาหมดแล้วต่อไปนี้อัจฉติกทานคือทานภายในอันได้แก่เลือดเนื้อสังขารร่างกายแม้นว่าชีวิตแม้นใครปรารถนาก็สามารถที่จะฉะเชือดเฉือนให้ได้ดำริเพียงเท่านี้โลกธาตุกำประนาถหวาดหวั่นไหวเรียกว่าเกิดมหัศจรรย์มหาปทวีอันว่าเพื่อนพระธรณีก็เกิดจลาจลกรรมปนาตสิเนรูปัปพตราชางทางพระยาเขาสิเนรุราชสัตบริพานแต่คีรีเรียงดุจเอ็นเอียงลมลูทลายวิชุลตาเสียงฟ้าแปรพาดสายสะเทือนสะท้านสกลพิภพพิมพานก็บรรลือพิลึกลานสัจจตุบาททวิบาทก็พาดพันแส่สองเสียงสะทึกเสถานอากาศก็บันดาลเป็นเมฆหมอกมืดมัวทั่วสกลมามงคลจากกวานสาคารทางสาครก็เป็นดานเป็นระรอกระโครมคือกองโกลาหอนป่าทิมิงคลมัดชาก็ดำดนพ่นน้ำเป็นฟองฟอย
เนราลอยลองเจ้าวัดจะเวียนว่าอายคลายตามคลื่นฟืนฟัดมาอังกระแสบาดโบกหางวางวูเข้าเพิงพางมาอาจจะกัดปลาเต่าปลากระดำโดดเด่นเล่นกระแสสิ้นสายสะคอนผู้ชงโชดเสียนตะละลันตามกระแสชนพลน้ำเป็นฟอยช้างน้ำก็ขนองลองงวงแหลงงองสัพเพเทวาทั้งเทพยเจ้าในชั้นเจกามาปจเรสุรสพิมานถูกอมรสาทานเทเวศในขอบเขตคุณเขาถูกแหล่งละก็โปรยทิพยรัตนมาลาสมนทานร้องสองสาธุการอำนวยพรแก่พระเวทสันดรนานแลพระบรมโพธิสัตว์เวสสันดรครั้นเจริญพระชนมานได้ประมาณ16 ปี จบศิลปศาสตร์ทุกสิ่งทุกประการแล้วพระเจ้ากรุงสนชัยพระราชบิดาเห็นว่าบัดนี้ควรแก่การที่จะได้มีคู่ครอง จึงได้จัดให้อภิเษกกับพระยานางมัตสีได้กันหาชาลีเป็นโอรสธิดาได้ครองตำแหน่งผู้ครองพระนครศรีพีสืบต่อจากพระราชบิดาพระองค์ทรงปกครองไพร่ฟ้าด้วยทศพิธราชธรรมชาวศรีพีประชาชนมีความสุขแต่ในขณะเดียวกันบ้านใกล้เรือนเคียงเมืองกลิงครัตเกิดข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลแก้ไขอย่างไรฟ้าฝนก็ไม่ตกแห่นางแมวก็แล้วแห่หมูเด้งก็แล้วแห่ปลาช่อนก็แล้วฝนก็ไม่ตกทำอย่างไรฝนก็ไม่ตกจนกระทั่งมีพราหมณ์ผู้หนึ่งระลึกได้ว่าพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์พระองค์มีช้างเผือกคู่พระบารมีอยู่เชือกหนึ่งนามว่าช้างปัจจยนาคช้างเผือกเชือกนี้เป็นมงคลขัตถีจะขึ้นขี่ตีต้อนไปบ้านใดเมืองใดฟ้าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลเขาจึงแต่งพราหมณาจารย์8 คนมาเข้าเฝ้าเล่าความทุกข์ความยากความลำบากถวายพระเวสสันดรฝ่ายพราหมณ์แน่ทั้ง8 นายฟังนะโยบายแน่เปรตรัสแน่ถามจึงทูลตอบแน่เป็นข้อความข้าพระบาทแน่เป็นพราหมณ์แน่ตั้งใจมาจากกะลิงคบุรีที่อยากจนมีแต่ผู้คนแน่อนาถาจะทำไรและไทยน้ำมาทั้งฝนฟ้าไม่ตกเลยข่าวกระเดือง
ลือเฟืองฟูงข้าบาทแน่ก็มุงมาชมเชยอยากจะชมบุญแน่พระคุณเจ้าเอ๋ยนะขอยากจะเชยชมพระบาทมีแน่ขอพระองค์เอ๋ยจงสำเร็จเป็นพระสร้อยสันเพชรในครั้งนี้ให้ลุกลุวังจากบวงโลกีเสวยเสียอย่างที่พระพุทธแนทางได้โปรดคนจนหน้าที่ทุกพลลาภาพแน่มาขอลาพระองค์บางจะมาทูลขอพระยาช้างเสวกที่นางพระองค์ไปของนาได้โปรดเถิดแน่พระเจ้าข้าด้วยเช้าประชาแม่นี่อยากร้ายพระโพธิสัตว์ก็จึงได้ตรัสในปราศัยว่าไม่เป็นไรแม่ดอกพวกพามนาทานพระทรงที่ตรงเนื้อแค่ชาตัวของอาจตมาแม่ไม่ห่วงห้ามตัณหาลึกเรากระนึกเกรงครามนะเราอยากนะจะข้ามไปเปรโพที่ยานแน่ขอให้เราจงสำเร็จเป็นพระสร้อยสันเพชรยอดอาบแน่ระหันแน่หากลาวร่วงรับดับแม่สังขารในพ้นบ่วงมารก็แก่งโลกีว่าแล้วเสด็จลงจากกลางนาคชานาจูงงวงอัยราด้วยทันทีแล้วหล่อลังอุทุกกวารีให้ตกเสียยังทีเหนือมือพรามแล้วหันมาลูบซึ่งงวงงาว่าพอยอดขชาพ่องามคมขามแน่พ่อจงไปอยู่เอ่ยเอ็นดูพรามแล้วอย่าทำซึ่งราวีว่าไปเถิดนะเพราะอายอย่าเรศไปเป็นปิ่นปกเกตกาลิงขบุรีพอยอดคุณพรมงคลหัตถีขอพ่อจงมีอายุวัฒนานายโศกเศร้ากำสดที่พี่ปลดเอกปล่อยพ่องานนิยมเจ้าอย่าน้อยใจเลยนะต้องจากกันไปเสียลายเพลานาไม่นานเห็นหน้าพอยอด
ขเชนเจ้าจากโรงทองไปครองโรงอื่นทุกค่ำทุกคืนพี่เคยได้เห็นที่เคยได้รูปงามที่เคยได้คลำงาเล่นอย่าได้มีเวรกับพี่ยานกายยกรรมวจีกรรมที่พี่ได้ทำกับแม่เจ้ามานะอย่าให้มีเวรและกรรมเวลานายอนาคตนาตการกันนี้พระเวทสันดรแน่ทันให้ทานช้างพระเวทสันดรทันให้ทานช้างโยมผู้ฟังไม่เอาอย่างกันบางหรือยอมฉันมากน้อยเท่าไรเชิญลุกมาใส่พานทำบุญละเสียในการนี้และนานเพื่อเป็นครึ่งสะพานข้ามด่านนักกิเลสสังสาคเรศก็แก่งโลกีนาพระเวทสันดรท่านให้ทานช้างคุณโยมผู้ฟังไม่เอาอย่างกันบ้างหรือโยมฉันมากน้อยเท่าไรเชิญลุกมาติดกันอานิสงส์ในกันหิมพานต์ตรงนี้ใครผู้ใดก็ตามเป็นเจ้าภาพกันหิมพานต์เดินมาติดกันเทศในกันหิมพานต์ตรงนี้พระเวสสันดรบำเพ็ญคชทานให้ช้างเผือกคู่พระบารมีแก่ชาวกลิงคลัดช้างเผือกเชือกนี้เป็นมงคลหัตถีเป็นสิ่งมงคลไปเหยียบบ้านใดเมืองใดฟ้าฝนชลทาก็จะตกต้องตามฤดูกาลมีความอุดมสมบูรณ์ผู้ใดติดกันเทศตรงนี้ทำบุญให้ทานช้างกับพระเวสสันดรท่านบอกว่าจะได้แต่สิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นมหามงคลและจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์มงคลสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเป็นข้าราชการยศไม่ขยื่นเงินเดือนไม่ขยับรับราชการมาหลายปีไม่เจริญก้าวหน้าติดกันเทศให้ทานกับพระเวสสันดรตรงนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายศขยื่นเงินเดือนขยับเป็นพ่อค้าแม่ขายลงทุนอะไรไปกิจการงานค้ามันทุนหายกำไรหดติดกันเทศให้ทานช้างกับพระเวสสันดรตรงนี้จะมีแต่ผลกำไรหลั่งมาเทมาเงินทองไหลมานะชาลีติจะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนมีแต่ความสุขสบายเป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะช้างเป็นสัตว์มงคลฉะนั้นโมทนากับคณะท่านเจ้าภาพและญาติโยมผู้ฟังทุกท่านในกันนี้ทำบุญกับพระเวสสันดรเมื่อพระบรมโพธิสัตว์ได้ทราบความลำบากของชาวเมืองกลิงคะก็จึงพระราชทานช้างเผือกคู่พระบารมีให้ไป
ชาวกลิงครัตก็ลิงโลดดีใจขึ้นขี่ช้างปัจจยนาคออกจากเมืองสีพีไปในขณะเดียวกันนั้นชาวสีพีประชาชนบางส่วนไม่พอใจในเจตนาประสงค์อันสูงส่งของพระเวสสันดรว่าพระเวสสันดรนี่มีของคู่ชาติคู่บ้านคู่เมืองแล้วไม่รักษาแต่กลับไปยกให้คนบ้านอื่นเมืองอื่นเขาขืนต่อไปภายภาคหน้ามีผู้ใดมาขอแผ่นดินพระนครชาวเมืองก็จะเป็นทุกข์ได้ยากเมื่อคิดดังนี้ก็จึงได้พากันปลุกระดมมวลชนหรือที่สมัยนี้เขาเรียกว่าปลุกม็อบพากันเดินขบวนไปฟ้องพระเจ้ากรุงสนชัยต้นเหตุแห่งการปลุกม็อบและเดินขบวนประท้วงเกิดจากมหาชาติกันหิมพานต์นี้แหละโยมไปเดินขบวนไปฟ้องพระเจ้ากรุงสนชัยยื่นคำขาด2 ประการคือ1ให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากพระนครสีพีภายในวันรุ่งพรุ่งนี้2ถ้าขืนไม่เนรเทศก็ให้ประหารชีวิตเสด็จท่อนจันทร์พระเจ้ากรุงสนชัยความเป็นพระราชบิดาคือความเป็นพ่อความเป็นพ่อนั้นรักลูกห่วงลูกดังดวงใจขืนจะประหารผลาญชีวิตไปก็ไม่เป็นอันควรพระองค์จึงทรงเลือกอันที่จะเนรเทศพระเวสสันดรออกจากเวียงวังไปจากกันยามเป็นได้เห็นน้ำใจจากกันยามตายได้เห็นน้ำตาจากกันวันนี้ไม่ตายวันหน้าก็คงมีโอกาสได้พบกันใหม่ก็จึงได้สั่งให้นายนักการนำข่าวสารการเนรเทศไปแจ้งแก่พระเวสสันดรให้ไปบำเพ็ญพระบารมีที่เขาวงกฏเมื่อพระเวสสันดรทรงทราบแล้วน้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาก็ไม่ได้ทรงตกพระทัยแต่อย่างใดแต่พระองค์ขอผัดผ่อนสัก2 ราตรีคือราตรีที่1จะทรงสะสางภาระธุระให้เรียบร้อยจากนั้นราตรีที่2ก็จะเสด็จไปอำลาพระนางมัตสีราตรีที่1ผ่านพ้นไปราตรีที่2ย่างเข้ามาองค์สมเด็จพระเวสสันดรจึงเสด็จยุรญาตราเข้าสู่พระตำหนักชั้นในไปอำลาพระนางมัตสีฝากชนกชนนีให้พระมัตสีดูแลว่าตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วมัตสีกลายเป็นกระสอบชาวเมืองเข้าโห่พากันยกขบวนมาขับไล่พี่เหตุที่ว่าพี่นั้นให้ช้างไปเป็นทานพระนางมัตสีเมื่อได้ทราบก็ด้วยความที่พระนางนั้นเป็นสตรีใจเด็ดมีความซื่อตรงจงรักหนักแน่นต่อองค์พระราชสวามีคือพระเวสสันดรไม่เสื่อมคลายแม้นว่าพระเวสสันดรจะบอกว่าต่อจากนี้ไปพี่ไม่ได้อยู่ในเวียงวังหากว่ากษัตริย์บ้านใดเมืองใดเข้าหมายปองเจ้ามัตสีจะมีคู่ใหม่พี่ก็ไม่ว่าแต่พระนางมัตสีนั้นทูลเหตุผลว่าทูลกระหม่อมเจ้าขาในป่าใหญ่ถึงมากด้วยภัยน้องไม่ถอยหนีจะตกนรกลงอเวจีถ้าแม้นมีเจ้าพี่แล้วไม่หวั่นเลยโลกเรื่องลือขึ้นชื่อแล้วว่าผัวจะดีจะชั่วนับพระคุณเจ้าเอ๋ยสุดแต่กรรมจะตามมาเกยจะไม่ขอห่างเฉยกับองค์ราชาจะขอร่วมยากจะไม่ยอมถอยหลังแม้สวรรค์ในวังน้องก็ไม่ปรารถนาจะขอรองบาทองค์พระพัสดาไปจนกว่าชีวาจะสิ้นบุญแม้นปิ่นเกตไม่เมตตาชีวาข้าก็เห็นจะสูญจะก่อกองเพลิงให้เริงจำรูนจะขอสิ้นบุญอยู่บนเชิงตะกอนดีกว่าอยู่ทนสู้อายให้ชนหญิงชายเข้าพากันค่อน
ว่ายามมีสุขสิร่วมฟูกร่วมหมอนพอยามทุกข์ร้อนก็จะมาเปลี่ยนหัวใจมัตสีไม่ใช่คนเช่นนั้นขอตามเสด็จพระเวสสันดรไปด้วยในป่าในเขาจะทุกข์จะยากจะลำบากยากแค้นแสนเข็ญอย่างไรมัตสีไม่หวั่นขอตามเสด็จพระเวสสันดรไปด้วยเรียกว่าพี่ไปไหนน้องไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยน้องก็จะตามไปพี่ตกเหวน้องก็จะตามไปโหนพี่ตกไปในมือโจรน้องก็จะตามไปไถ่พี่ตกไปในทะเลน้องก็จะเอาเรือไปชะลอแต่ถ้าพี่พระเวทถูกผีป่ามันหักคอมัดสีน้องก็จนใจช่วยไม่ได้หมดทางแก้นี่พระนางมัดสีคือใจเด็ดหนักแน่นรักเดียวต่อพระเวสสันดรไม่เหมือนคนสมัยเดี๋ยวนี้โยมคนสมัยเดี๋ยวนี้เป็นยังไงพี่ไปไหนน้องไปด้วยเหมือนกันพี่ขึ้นเขาลงห้วยน้องก็ตามไปพี่ตกเหวน้องก็จะตามไปโหนพี่ตกไปในมือโจรน้องก็จะตามไปไถ่พี่ลงทะเลน้องก็จะเอาเรือไปชะลอแต่ถ้าพี่ถูกผีป่ามันหักคอน้องก็ขอมีผัวใหม่ ไม่ซื่อตรงจงรักหนักแน่นเหมือนพระนางมัตสีที่มีต่อพระเวสสันดรเอาเป็นว่าเมื่อพระเวสสันดรไม่สามารถที่จะทานทัดพระนางมัตสีได้ด้วยเหตุผลขอตามเสด็จพระเวสสันดรจะทุกข์จะยากจะลำบากอย่างไรมัตสีไม่หวั่นไหวลูกทั้งสองคนกันหาชาลีมัตสีก็จะเอาไปซ้ำพระนางนั้นยังได้พรรณนาถึงหนทางตามป่าเขารำเนาไพรที่จะไปสู่เขาวงกฏหรือที่เรียกว่าป่าหิมพานต์ให้พระเวสสันดรได้สดับดุจดังพระนางนั้นได้ทอดพระเนตรเห็นมาด้วยตาของพระนางเองว่าตามเขาตามป่ามีสิงสาราสัตว์พืชพันธุ์ธัญญาหารเขาเล็กเขาน้อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สระน้ำต่างๆนานาให้พระเวสสันดรได้สดับหรือที่เรียกว่าป่าหิมพานต์อันเป็นชื่อของกันที่สองเรียกว่ากันหิมพานต์นี้ในท้ายแห่งกันหิมพานต์ก่อนแต่ท่านทั้งหลายจะได้สดับรับฟังในกันต่อไปก็จะได้ส่งกันเป็นท้ายแลในกันหิมพานต์นี้สมเด็จพระมัตสีสุริยราชวงศ์องค์เอกอัครประยุรยอดกษัตริย์มัตสีราชธิดามีพระกำลังเจตนาจำนงนึกตรึกทวินจะตามเสด็จบรมนรินทรราชสามีจึงแนะแนววนาลีลำนาวเขตดุดดังได้เคยทอดพระเนตรจำเนธนาถในตำแหน่งพันนัดสพนาเวทประเทศประหิมมาพานโดยวิทาระทูลถวายพระราชสามีโดยนิยมดังนี้แล
ก็จบแน่ครบแน่จำนวนเวลาก็จวนเสยแล้วโยมจานจะขอขันไล่ไปจากศาลาเนจากกันนาคุณยอมนอฟังเท่านั้นตัวฉันจะลาเอ่ยฟังเท่านั้นแน่ตัวฉันจะลาเพราะนี่11:40มาแล้วนะ คุณโยมฉันจะเทศต่อไปข้างหน้ายังมีอีกหลายกันฟังเท่านั้นแล้วเถิดนาเมื่อก่อนจะไกลหัวใจร้อนเมื่อก่อนพระจะไกลหัวใจร้อนดุจพระเวสสันดรจะจากแม่พุทธสันดีกลับหน้ามาสร้างกลับหลังมาลาเหมือนดังอาจตมาจะลายอมเจ้าภาพผู้ฟังวันนี้จะขอสมมุติคุณยอมสมมุติเป็นแม่พุทธสดีส่วนมิงมัดสีไม่ต้องสมมุติผู้ใดจะจากโยมไปให้อเนกอนาถจะจากโยมวัดยานนาวาไปมันหัวใจจะขาดคิดถึงโยมญาติวัดยานนาวานี่แหละนะจะจากคุณโยมเจ้าภาพคุณโยมผู้ฟังไปมันหัวใจพระจะขาดขอค่าน้ำมันกลับวัดโสธรอีกคนละ20 บาทจะมีบ้างไหมคุณโยมฉันจะจากโยมไปให้อเนกอนาถคิดถึงโยมญาติวัดยานนาวานี่ละนะรูปต้องลาลัดกลับแม่ยังวัดว่าวัดโสธร8 ริ้วโน่นและนาสาธุโยมเนาะโมทนาจ้าแม่ใครส่งค่ารถค่าน้ำมันกลับวัดโสธรขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ขอให้โชคดีมีชัยทั้งขาไปขากลับขอให้โชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับขาไปขอให้โชคดีมีชัยไม่มีภัยไม่มีโรคขอให้โชคดีมีโชคไม่มีโรคไม่มีภัยขอให้โชคดีมีชัยทั้งขาไปขากลับขอให้โยมถูกหวยรวยทรัพย์ทั้งขากลับและขาไปนะโยมนะสำหรับโยมที่เดินมาส่งค่าน้ำมันนี่นะ ใครที่นั่งอยู่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะโยม ไม่ได้ว่าอะไรฟังเทศกันต่อไปวันนี้เทศ4 ภาคเฉลิมพระเกียรติพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่วัดยานนาวาจัดทุกปีด้วยรับสายทานสายศรัทธาจากคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายลาคุณโยมวัดยานนาวาทุกท่านแล้วละนะรูปต้องลาลัดกลับยังวัดวาโสธรโน่นแลยนะคุณโยมของฉันเมื่อไรจะได้มาพบกันอีกสักทีละเจ้าของการหิมพานต์ของฉันนี่ด้วยกุศลจงช่วยให้ยอมสุขขีขอลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระมาโมลีที่แสนใจดีมีจิตเมตตานิมนต์อาจ
ตมาแสดงธรรมในวันนี้ให้หลวงพ่อเปลืองปราดในฉลาดเหลือล้ำถ้ามีเทศธรรมนิมนต์ผมอีกสักปีขอให้คุณโยมสุขขอสโมสรผลบุญสะท้อนให้เป็นเศรษฐีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีส่งท้ายพรนี้ให้โยมจงสุขขีโชคดีกันหมดทุกนานแลงหิมวันตะวันนานิธิตาประดับด้วยพระคาถา134พระคาถาอาตมภาพได้ชี้แจงแสดงมาสมสมัยได้เวลารัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผ่องภัยขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้สร้างโศกสืบชนจนเกินไขขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยให้ทุกท่านเจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกประการเทศนาบรรหารรับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนาในมหาชาติเวสสันดรชาดกหยิบยกในกันที่2หิมพานต์สมแก่การและเวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุญาติโยมเจ้าภาพท่านทั้งหลายกรวดน้ำรับพรโดยพร้อมกันนะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปัตถิตังตุมมหังคิปะเมวะสมิจเจตุสัพเพปูเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังกันหิมพานต์องค์พระธรรมมังกถึกที่ได้เทศนาจบลงไปเป็นอาจารย์ท่านพระมหาสุทธิชัยสุนทรวาทีจากวัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีท่านอาจารย์พระครูปลัดอุดมวัดผู้ช่วยเจ้าวัดวัจนาวาเป็นผู้นำบุญซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ต่อจากนี้จะได้เจริญพรทานน้ำบดี3ชุดด้วยกันในการเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศซึ่งในชุดที่1ชุดแรกนั้นขอเจริญพรคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์และคุณมนัสนันเทียนผาสุขอุบาสิกาทั้ง3ท่านได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่1ในชุดที่2จะเป็นคุณกฤตินคำแดงคุณนุชคุยพินิกรและคุณวารุณีปิยจินดาเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่2ได้เตรียมตัวเอาไว้
ในชุดที่สามนั้นจะเป็นคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีลินวัฒนา คุณอติภาประภาสวัสดิ์ได้เข้าถวายในชุดที่สามในชุดที่สองขอเจริญพรคุณกฤษตินคำแดงคุณนุชคุยพินิกรและคุณวารุณีปิยจินดาได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่สองและในชุดที่สามขอเจริญพรคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีหลินวัฒนาและคุณอติภาประภาสวัสดิ์ได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่สามเนื่องจากในการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติของวัดยานนาวานั้นไม่มีการหยุดในการแสดงธรรมการแสดงธรรมนั้นมีตลอดต่อเนื่องไปจนกว่าจะแล้วเสร็จ7 กันในวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทานบดีทุกท่านได้รับประทานอาหารที่ชั้น2อาคารมหากฤษฎาบดินทร์แห่งนี้ซึ่งที่เราอยู่นี้เป็นชั้น3นะชั้น2ก็คือข้างล่างนะก็เจริญพรทานอาหารได้ตามอัธยาศัยเราก็จะได้ฟังในการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคในกันที่3ซึ่งก็จะเป็นทานกันในเบื้องต้นนี้จะขออ่านรายนามทานบดีผู้เป็นเจ้าภาพโรงทานร้านอาหารหลายร้านด้วยกันดังมีรายนามที่จะได้เอ่ยชื่อเพื่อเป็นอนุโมทนาบุญขอบคุณกับทานบดีเศรษฐีผู้ใจงามที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานร้านอาหารทั้ง2 วันบางท่านก็วันนี้วันที่27วันเดียวหลายท่านก็2 วันคือ27และก็28ก็ขออนุโมทนาบุญในความเป็นผู้มีใจอันประเสริฐได้สร้างฐานะบารมีสร้างความดีให้กับตัวเองด้วยการแบ่งปันนะออกโรงทานในงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติของวัดยานนาวาดังได้นามดังต่อไปนี้ครับรายนามเจ้าภาพปัจจัยไทยธรรมนะครับงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเจ้าภาพนะครับคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีลินวัฒนา คุณอติภาประภาสวัสดิ์นะครับน้อมถวายไทยธรรม14 ชุดนะครับรวม 14,000 บาทแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าผลไม้14 กระเช้านะครับ 14,000 บาทคุณวิไลปิ่นชุมพลแสงคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีลินวัฒนาน้อมถวายผ้าไตร15 ไตรรวม 27,000 บาทคุณแม่สุจัญญาภาภักพานิชกุลและคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์น้อมถวายปัจจัยถวายพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา15 รูปและผลไม้ต้นไม้ดอกไม้ประดับห้องพิธีรวม 150,000 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุการสำหรับรายนามเจ้าภาพออกโรงทานนะครับงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติออกโรงทานก็มี1พระเดชพระคุณพระศรีวชิราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาเลขานุการวัดยานนาวาสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนานี่ออกโรงทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย600 ชามทั้ง2 วันนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์พระอาจารย์พระมหาชาครินทร์กิติเมธีนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดองค์ที่เป็นพิธีกรนะครับออกโรงทานขนมจีนวันนี้นะครับวันเสาร์ที่27 กันยายน3แม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าหัวหน้าสถาบันแม่ชีวัดยานนาวาคุณวิไลปิ่นชุมพลแสงพร้อมคณะศิษย์ออกโรงทานข้าวผัดปูใส่ไข่ขนมไข่ไส้ทะลักน้ำดื่มในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่วันเสาร์คือวันนี้นะครับแล้วก็แม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้า
คุณวิไลปิ่นชุมพลแสงพร้อมคณะศิษย์ก็ออกโรงทานส้มตำไก่ทอดวันเสาร์ภาคบ่ายนะครับภาคบ่ายก็มีอาหารทานนะครับ แล้วก็แม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้านะครับนี่หลายรายการนะครับหัวหน้าสถาบันแม่ชีวัดยานาวาพร้อมด้วยคุณวิไลปิ่นชุมพลแสงพร้อมคณะศิษย์ก็ออกโรงทานส้มตำไก่ทอดนี่เป็นพรุ่งนี้นะครับรายการนี้เป็นพรุ่งนี้ด้วยวันอาทิตย์ที่ 28แล้วก็แม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าคุณวิไลปิ่นชุมพลแสงเพราะคณะศิษย์ออกโรงทานพรุ่งนี้อีกนะครับมีผัดไทยมีกล้วยทอดฟักทองทอดมันทอดนะครับวันอาทิตย์วันที่ 28พรุ่งนี้แล้วก็สำนักปฏิบัติธรรมวัดยานาวาคุณอนนท์สัตยาธรคณะน้องหมูสาธุนะครับออกโรงทานทั้ง2วันนะครับออกโรงทานข้าวไข่เจียววันเสาร์และวันอาทิตย์คุณแม่สุจัญญาภาภักพานิชกุลนะครับประธานมูลนิธิวัดยานาวาพร้อมด้วยคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิแล้วก็แก๊งนางฟ้านะครับเพราะว่าไม่สามารถเอ่ยนามได้หมดเป็นเจ้าภาพขนมครกทั้ง2วันนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์คุณแม่สุจัญญาภาภักพานิชกุลนะครับประธานมูลที่วัดยานาวาคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลที่คุณกิรณาเนื่องจำนงคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีลินวัฒนาคุณปิยะเบญจสารคุณสุภาพรอุชินนะครับนี่ก็ออกโรงทานมีคลุกไก่ฉีก300ที่นะครับวันเสาร์คือวันนี้นะครับ27กันยายนแล้วก็คุณแม่สุจัญญาภาริชกุลประธานมูลนิธิคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิคุณกิรณาเนื่องจำนงคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีลินวัฒนาคุณปิยะเบญจสารคุณสุภาพรอุดชินนี่ก็ยังออกโรงทานนะครับออกโรงทานถั่วลิสงอบกรอบ150ถุงขนมปุยฝ้าย100แพ็คมันม่วง100กระป๋องของวันนี้นะครับวันเสาร์ครับในช่วงนี้นะครับถวายไมค์คืนพระอาจารย์นะครับได้ดำเนินการต่อนะครับนมัสการพระอาจารย์ครับเพื่อให้การแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเป็นไปอย่างต่อเนื่องจะได้ประหยัดเวลาในการตรงนี้ด้วยองค์พระธรรมมังกรถึกนั้นก็ได้พร้อมแล้วสำหรับกันต่อไปนั้นเป็นทานกันซึ่งผู้นำบุญคืออาจารย์พระครูพิบูลจิตจานุยุทธผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานาวาเป็นต้นในการเป็นผู้นำบุญโดยมีอุบาสกอุบาสิกาฐานบดีคุณยุพินหวังพึ่งตระกูลคุณหมุยเกียงกล้าอาสาขอเจริญพรได้มานั่งยังด้านหน้าเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีในการเป็นเจ้าภาพทานกันในเบื้องต้นต่อจากนี้ขอเจริญพรคุณยุพินหวังพึ่งตระกูลได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ขอเจริญพรก็ถือเป็นฐานบดีที่อุปถัมภ์อุปถากท่านอาจารย์พระครูพิบูลกิจจานุยุทธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานาวาและก็วัดยานาวาด้วยดีเสมอมาทุกครั้งที่มีงานบุญโดยเฉพาะงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกคุณยุพินหวังพึ่งตระกูลคุณมุ้ยเกียงกล้าอาสาเป็นต้นก็จะได้ก็เป็นผู้นำบุญอีกท่านหนึ่งวันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของฐานกันเป็นเจ้าภาพได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในการเชิญผ้าไตรวางบนพานแว่นฟ้า
ขอเจริญพรฐานบดีคุณมนัสนันท์เทียนผาสุขได้เป็นผู้ดำบุญในการเชิญผ้าไตรวางบนผ่านแว่นฟ้าพร้อมกับคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ทั้งสองท่านนะเป็นมหาอุบาสิกาที่มีความงดงามในความเป็นคู่ได้วางผ้าไตรบนผ่านแว่นฟ้าในโอกาสนี้ขอเจริญพรพร้อมกันนั้นขอเจริญพรคุณยุพินหวังพึ่งตระกูลคุณหมุยเกียงกล้าอาสาคุณกันนิกากันทวงศ์ได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งตามลำดับเจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมนัสนันท์เทียนผาสุขจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งในอีกครั้งหนึ่งขอเจริญพรคุณพัชรีลินวัฒนาจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรด้วยวัดยานนาวาได้รับศรัทธาจากฐานบดีทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทุกกันจึงได้เห็นน้ำใจของฐานบดีทุกคนที่ถือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะที่วัดยานนาวาด้วยดีเสมอมาบุญกุศลในคุณงามความดีนั้นย่อมเกื้อกูลและส่งหนุนให้ทั้งหลายมีความสุขสำเร็จตามความปรารถนาได้ด้วยเอาบุญเป็นที่พึ่งบุญเป็นที่หวังขอเจริญพรผู้แทนสมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนาหนึ่งท่านได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรท่านทั้งหลายถือว่ามีส่วนสำคัญที่เป็นส่วนหนึ่งนะที่ให้ความร่วมมือเป็นส่วนร่วมในงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติวิษณุชาดก4 ภาคในการครั้งนี้ได้ทำบุญร่วมกันจุดเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรทั้งสองท่านคนละมีเหลืออยู่1 เล่มเจริญพรคุณมายุรีนวรัตโนภาพได้จุดเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรและขอเมตตาท่านอาจารย์พระครูพิบูลจิตจานุยุทธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาจุดเทียนส่องธรรมขอนิมนต์ครับทานกัน
พระมาจะโลกาทิปติสัมปติกันอัญชลีอันทิวรังอายาจะทังสันติทัสสัตตาปาราชักขาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไปรอให้นนท์เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุสสติปิโขเทวีปุตตะสัมเมกตุกัสสะสนังอาคาตังกินโนโคกโรติอาหังคันตวานชานิสามิติปฏิชันนโยเคนะอาคันทวานสิริสยานาคับพัททวาเรทิตาเตสังตังสลาลาปังสุตวังกาลูนังปริเทวังปริเทวีติก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดยานนาวาด้วยความเคารพตลอดจนพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกๆรูปในอารามวัดยานนาวานี้แล้วก็ขอถวายความเคารพแก่เจ้าภาพฝ่ายสงฆ์โดยมีอาจารย์พระครูพิบูลกิจจานุยุตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาและพระมหาธีรพัฒน์ธีรยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาพระประเสริฐเศรษฐยาโนพร้อมทั้งคณะญาติโยมท่านสาธุชนหลายสิบท่านก็ขออนุโมทนาสาธุในกุศลจิตศรัทธาความเป็นผู้มีศรัทธาเป็นเจ้าภาพในการทานกัน209พระคาถาซึ่งอาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงเป็นลำดับเนื้อในประจำกันทานกัน209พระคาถาว่าโดยหัวอกแม่ที่มีความอนาถรห่วงลูกเวสสันดรประการใดฟังตรงนี้ทำนองในพุทธาติปิโข
นดีสีสุนทรราชชมารดากตุกสาสนังสุทวานพระนางได้สันดับสารคดีอันเดือดร้อนว่าจะเนรเทศพระเวสสันดรเสียจากวังเพียงกระทรวงนางจะพินพังควรทาวิตประชนละเนตรลายลงทรงประสบการจินเตตตะวันประสวันลียานิวินิจนึกนายพระหฤทัยว่าอกเป็นกามชนายน้อยใจด้วยชาวเมืองมาทำบุญคุณเครื่องนาแค้นนักจำจะไปเยือนพระลูกรักทั้งสองสีสมเด็จพระพันปีดำริพรางพระนางหายพระจงจับสบายปราณสาพักประทานประทุมเมตสมเด็จพระอัครเรศราชการยังสันเด็จทรงสีวิกากรก็รีบร้อนมาโดยด่วนตามท้องชนวนสนามในบัดเดียวใจก็ถึงซึ่งพระตำหนักพระโอรสรักยอดสงสารถ้าป้าเป็ดตะวันพระนางหายประทับสีวิกาการกับเกยมาดพระพุทธันดีก็ลีลาดเข้าสู่ห้องได้สันดับเสียงสองราชโอรสเธอทรงระกำสดสการอยู่ในห้องนิทรานั่นแหละ
ภิกขเวดวงกัลทรงผู้ทรงศิลโอภาสบางเมื่อสมเด็จพระนางนาถพุทธันดีทอดพระเนตรเห็นพระมัตสีโศกสะอื้นให้กะลูนังพระนางยิ่งอาลัยสวมกอดศีรษะไปพรางพระหัตถ์ขวาลูบพระปิสดางพระโอรสเธอก็ทรงประกำสดสะอื้นให้ว่าโอ้พ่อดวงหาทายในยาเนตเวสสันดรของแม่เอ๋ยไม่ควรเลย ไม่ควรเลยพระลูกรักมาต้องโทษอุตส่าห์สอสร้างทางประโยชน์อันใหญ่ยิ่งเห็นยาจกจนจริงไม่นิ่งได้สู้แผ่เพื่อจื้อไปทุกข้ามเช้าว่าก่อการอะไรเล่าของชาวเมืองมาชวนกันคิดแค้นเคืองกล่าวร้ายเพชรทูลวุ่นวายสนั่นวังแม่จะไปทูลขอโทษดูสักครั้งเกลือว่าจะเห็นแก่แม่บ้างมิเป็นไรพระลูกเอ๋ยอย่าร้องไห้ไปเลยฟังแม่ว่ารัญโยสันติกังคันทวายสมเด็จนางพระยาตรัสปลอบพระลูกแก้วเหล่าลีลาดมาเฝ้าพระบาทบรมราชสามีสมเด็จพระพุทธันดีย่อพระกรชุลีแล้วก็โศกงาอยู่ตอนหน้าพระที่นั่งนั้นและสมเด็จพระพุทธันดีย่อพระกรชุลีขึ้นเนื้ออุตมังคสิโรธว่าพระพุทธเจ้าข้าจงทรงพระกรุณาโปรดขอพระราชทานโทษเจ้าเวสสันดรลูกอ่อนกระทำละเมิดจิตผิดกระทรวงอันนี้ก็ลวงพระราชอาญาว่าละองค์อิสราเอลยกพระยาศรี
สเวทบวรเอกชัดทันหิรัญญรัศมีมอบให้เป็นทานโทษก็ถึงกำจัดจากราชทานบ้านเมืองกล้าวกระหม่อมก็คิดเครื่องไม่รู้หายว่ากว่าเป็นนอเนื้อเชื่อสายจึงสร้างเวทพระพุทธเจ้าข้าอันเสนาน้อยใหญ่อยากที่จะตรองเห็นใจว่าตรงจริงมีบุญเขาก็จะวิ่งเข้ามาเป็นข้าพึ่งประเดชพระการุณาให้ชายสอยว้าวปอยอสอพรอพรอทุกเช้าคำอะไรอ่ะแม่เสียจังหวะยามเมื่อเปลี่ยงคลำเขาก็จะช่วยการกระนำซ้ำซ้อมซักดังราชหงส์ปีกหักตกกรักน้องกาแกก็จะแส่สองเข้าสาวใสพระองค์จงทรงประวินิจฉัยอย่าเชื่อคำชาวเมืองมันย้อนยำยุยงให้ลงโทษประทูลกระหม่อมถึงลูกชั่วจะชิงช้างกล้าวกระหม่อมลีก็ยังไม่มีโทษขอพระองค์ได้ทรงโปรดปราณีข้าพระพุทธเจ้าผู้สันดีผู้สามีภาคประทานโทษและลูกรักร่วมชีวิตแต่กลางคราเดียวนี้เถิดเมื่อสมเด็จพระพุทธดีกราบทูลพระราชสามีสักเท่าใดเท่าใดเท้าเธอก็มีจะยกโทษให้ตามเจตนาพระนางถวายบังคมลาสะอื่นกลับคืนมาสู่ตำหนักสวมกอดพระลูกรักแล้วคุณทเวศตะโตรัตยาวิวัสเนคลันอรุณรังสีทิภากรฟางเมื่อประเวศสันดรบวรราชนาถาเท้าเธอสะทรงสุคนทรสรวยรื่นชื่นนาสา
พนักงานเชิญผ่านผ้าจีบมาประจงถวายเข้าที่เสวยสบายประทายแล้วพระพักเธอพองแผ้วเพื่อจะบำเพ็ญพระโพธิญาณเสด็จออกยังโรงทานท้องสนามแล้วให้จ่ายแจกสัตตสดกมหาทานเป็นต้นว่าโพธิสาร700สัพพาลังกาละภูสิเตประดับมาพรผู้ห้อยหูดูเฉิดชายดารารายรัตแต่คนทองตาข่ายกรองปกกระพองหัตถีข้ามณีเยพิมีนายหัตถาจารย์ขึ้นขี่ประจำคอมือถือคอกลำดำสุวรรณโคจสารแต่ละตัวนั้นเรียวแรงร้ายเรือคำลนเกิดในป่าต้นหางปกสนสมตระกูลหัตถีสัตตาอัสสะเตทัตตวาให้จ่ายแจกอัสสันดรราชภาชีเลือกแต่ตัวดีดีเรื่องนรงองอาจบางเมื่อพระจอมพระชามหาเวสสันดรดวงดิโลกเธอยอยกสัตตสดกมหาทานแล้วพระไทยเธอก็พองแผ้วชื่นบานต่อพระทานบารมีแห่งนอพระจินสีนั่นแหละภิกขเวดวงกัลทรงกุศลศิลวิเศษฟางเมื่อสมเด็จอดุลยันเดชเวสสันดรราชนาถาทรงพระราชศรัทธาสมดังพระหฤทัยคิดทรงพระพินิจนึกในพระทัยเที่ยงแท้ว่าสัเววันรุ่งกรุงนี้แน่แล้วสิหนอเราจะจากพระพาราจำจะไปถวายบังคมลาพระปิตุเรศทางป่าปิ่นปกเกตประชนนันนีเสด็จยังพระศาสตร์พระปิตุรงพระเวสสันดรเธอก็ทรงพระโสกาว่าพระพุทธเจ้าข้าไม่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ากระหม่อมฉันคนโทษต้องเนรเทศ
เป็นเหตุด้วยธรรมทานการกุศลนับวันแต่ว่าลูกจะมวยไม่คืนวางจะเตร็ดเตร่เสสร้างไปในปลายสารกว่าจะสิ้นประชนนามานอยู่ในป่าหิมพานต์นั่นแหละราชาสัญชโยปางเมื่อพระจอมนาราธิบดีศรีสนชัยได้ทรงฟังพระโอรสทูลรำพิไรพระไทยเท้าเธอให้เราร้อนประหนึ่งว่าจะผ่อนให้จึงพินพระภาคมาตรัสปราศัยกับพระสุนิสาสีสะภัยว่ามัดสีพาเจ้าชาลีกันข้างมาใหญ่จะไปด้วยผัวหรือพระลูกรักนิจาไม่ควรเลยจะประดากประเดิดดูเอาเถิดไม่เกรงกลัวเจ้าโกรธพ่อหรือที่ขับคู่เสียจากกุรีมัดสีจะไปด้วยผัวก็เป็นได้พระลูกใครชั่วก็ชั่วไปอย่าเอาใจภาวะผวังเจ้าจงฟังบิดาว่าเถิดนมัตสีจงอยู่ในบุรีดังก่อนมาตามคำขอว่านี้เถิดปางเมื่อประมัดสีสีสมรได้ทรงสดับสารสุนทรพระปิตุรงนางน้อมพระเกศลงแล้วก็ทูลความว่าพระพุทธเจ้าข้าฝ่าพระบาทตรัสห้ามกล้าวกระหม่อมฉันมัดสีก็ประสงค์พระปราณีเป็นที่ยิ่งพระคุณเห็นว่าลูกนี่เป็นหญิงย่อมทรงกระไรแต่ว่าลูกจะไม่ไปก็ใช่ที่ด้วยพระราชสามีสิตกร้ายใครเขาไม่นั่งลูก
จะนอนลอยนวลอยู่ในวังไม่บางควรประชาชนมันจะชวนกันส่วนแสบมัดเสียไม่รู้ที่จะแลดูหน้าใครให้เต็มเนตรจะสู้จรทอนทาเวทไปในราวป่ามูลจะปะประชางอุรสาลูกจะเอาหัดแลกผ้าต่างประมีดกรีดทางฟันแฝกขาในป่าประคิมาวาดมีให้ระคายเคืองเบื้องบาทพระเจ้าคู่อันหนึ่งจะอยู่หรือก็กลัวตัวจะเป็นไม้พระคุณโอ้ยพระทูลเกล้าเจ้าพระคุณของลูกมัดสินีจะนานเห็นพระลูกเจ้าจะตายหรือจะเป็นไม่รู้ทีขอพระมิงมอลีจงอวยชัยจงประสาทพระพรให้แก่ข้ามัดสีแต่ในการละครั้งนี้เถิดจัตตารโอพรามนายังมีพรามณจราสี่คนวิ่งตามมาร้องทูลขออัศวรามามรกตเท้าเธอก็เปลืองจากราชรถให้เป็นทานงอนแอกรถก็บันดาลไม่ตกลงฝ่ายเทพเจ้าทั้งสี่พระองค์ทรงกำลังนลมิตเป็นละมังทองเขารองรับแอกแบกรถไว้ยังมีพรามเข็นใจผู้หนึ่งคลันมาถึงทูลขอรถเท้าเธอก็มอบให้หมดทุกสิ่งของเทพเจ้าละมังทองก็อันตรธานน้อยพระพิชิตมาจึงตรัสว่าดูกระเจ้ามัดสีพี่นี้จะอุ้มบุตราพ่อชาลีเจ้าจงอุ้มบุตรีแก้วกันหาลาผู้กาฝ่ายจะเบากว่าพ่อชาลี
กษัตริย์ทั้งสี่ก็ทรงสมนัสสะพาการเสด็จดำเนินมาตามสะทนมันคานั่นแหละจบ จบแล้วโยมรู้ยังว่าจบแล้วเนี่ย จบแล้วก็ลาโยมธรรมเนียมไทยมีหลายมีเยอะธรรมเนียมบางอย่างก็เว้นบ้างโยมแต่ธรรมเนียมบางธรรมเนียมไม่ควรเว้นเพราะมันเป็นเสน่ห์ธรรมเนียมการไปลามาไหว้พระสงฆ์ไทยยึดแนวปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลพระในวัดนั้นๆจะไปไหนมาไหนอย่างน้อยๆก็บอกเจ้าวาดเจ้าวาดไม่อยู่ก็บอกรองไม่อยู่ก็บอกผู้ช่วยเจ้าวาดเด็กก็เหมือนกันลูกหลานจะไปไหนมาไหนอย่างน้อยๆก็บอกพ่อบอกแม่พ่อแม่ไม่อยู่ก็บอกปู่บอกย่าปู่ย่าไม่อยู่ก็บอกตาบอกยายที่ว่าเป็นเสน่ห์ก็คือบอกพ่อบอกแม่ท่านจะได้รู้ว่าเราจะไปตรงนู้นไปตรงนี้จะได้ให้สตังค์ติดตัวเวลาหิวจะได้มีสตังค์ซื้อของกินกระหายก็ซื้อน้ำดื่มพระเทศก็เหมือนกันตอนมาก็ทักทายเจ้าภาพให้เป็นที่แช่มชื่นใจเทศจบก็ลาเจ้าภาพโยมเจ้าภาพหรือท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าพระองค์นี้เทศดีนะตอนมาก็ทักทายตอนไปก็ลากันส่งค่ารถท่านสัก20 บาทเนี่ยตรงนี้โยม มันเป็นเสน่ห์ไปไม่ลามาไม่ทักมันไม่ได้มันธรรมเนียมอย่างนี้เว้นไม่ได้เพราะฉะนั้นพระก็รักษาธรรมเนียมนี้ลาโยมสักนิดเพื่อโยมจะได้นึกถึงว่าพระนี่ท่านไม่ได้อยู่วัดยานนาวานี่นะส่งค่ารถท่านสัก20 บาท ว่าเหลื่อมเหลื่อมหลายวันว่าเหลื่อมเหลื่อมหลายวันต้องจากกันเสียแล้วนะวิมาวิมาลาในเกิดชาติหน้าคอยพบกันมาชาตินี้พี่มีกรรมต้องจากทำที่อาทัลชาชาละวันเพื่อรำพันทรงโศกาชาละวันให้รันทดมือจะหมดวาสนาร้องสั่งทำทั้งน้ำตาเหมือนอาจตมาจะจรคานลายนะให้อาจอ่านตื่นตันในอกน้ำตาตกจากเบาไหลเสโทหลังทั่วทั้งกายดูไกลๆพระตั้งทองตอนเขาจับเอาไปถ่วงเขาเอาบ่วงหินมาคล้องว่าสั่งพระตั้งทองมีกรรมต้องถูกลอยแพร่างเรียกมาช่างมองพระสังทองมีกรรมแท้มีบุญนะแล้วละแม่คงเจอแน่กับรถนั้นจะน่าเปรียบเหมือนตัวฉันจะจากโยมจรถ้าไม่มวยมอนคงจะได้กลับมา
พบกันใหม่ในวันหน้าไปอย่างช้าคงไม่กี่ปีจะจากโยมไปหัวใจจะขาดจะจากโยมไปหัวใจจะขาดจะจากโยมไปหัวใจจะขาดค่ารถสัก20 บาท ว่าไว้นั้นโยมนะก็ในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาเทศในมหาชาติกันธนกัน209 พระคาถาก็ต้องขออนุโมทนาสาธุในเจ้าภาพฝ่ายสงฆ์ท่านอาจารย์พระครูพิบูลกิจจานุยุตผู้ช่วยเจ้าว่าวัดยานาวาและท่านพระมหาธีรพัฒน์ธีรยานงค์ผู้ช่วยเจ้าว่าวัดยานาวาแล้วก็พระอาจารย์ประเสริฐเศรษฐยาโนฝ่ายฆราวาสก็มีมากมายหลายสิบอ่านก็คงจะไม่หมดแน่ก็ขออนุโมทนาท่านประธานเจ้าภาพฝ่ายฆราวาสทุกท่านขอคณะเจ้าภาพทุกท่านจงประสบพบแต่ความสุขความสวยความรวยความมีสุขเกษมเปรมปรีตลอดทุกที่วาราตรีตลอดกาลความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีจงมีแต่ความสุขและความสุขอันประกอบไปด้วยอายุวันนะสุขภละโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทานะกันดังนิติตังเอวังก็มีด้วยประกาศนีสาธุการแสดงทานกันที่จบลงไปท่านอาจารย์พระครูโคสิทธิ์ธรรมากรวัดสวนนารามกรุงเทพมหานครจากนี้เชิญทานบดีผู้เป็นเจ้าภาพได้กรวดน้ำรับพรน้ำก่อนนะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังอุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสำหรับทานกันผู้ที่เป็นเจ้าภาพในการนำบุญท่านอาจารย์พระครูพิบูลกิจจานุยุตและท่านอาจารย์พระมหาเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานาวาได้เป็นผู้นำบุญในการครั้งนี้ได้เมตตาให้ทานบดี3 ชุดในการเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดแรกชุดที่1นั้นขอเจริญพรคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธีวัฒน์และคุณมนัสนันเทียนผาสุขในชุดที่1เข้าถวายกับปิยพันธ์แด่องค์พระธรรมมกถึกในการนี้ขอเจริญพรคุณเยาวมานวัชระเรืองศรีเจริญพรด้วยอุบาสกอุบาสิกาของวัดยานาวาทานบดีหลายท่านรับเป็นเจ้าภาพบูชาธรรมกันเทศมหาชาติทั้ง14กันรวมทั้งกันอริยสัจสี่ด้วยในชุดที่2ขอเจริญพรแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าคุณมยุรีนวรัตนุภาสคุณพัชรีรินวัฒนาเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่2ส่วนชุดที่3นั้นจะเป็นคุณยุพินหวังพึ่งตระกูลคุณหมุยเกียงกล้าอาสาคุณกันนิกากันทะวงศ์เจริญพรในชุดที่3เข้าถวายกับปิยพันธ์คุณ
ยุพินหวังพึ่งตระกูล คุณหมุยเกียงกล้าอาสาและก็คุณกันนิกากันทวงศ์ทั้งสามท่านได้เข้าถวายกัปปิยพันธ์ในการทานกันนี้ท่านอาจารย์พระครูพิบูลกิจจานุยุทธท่านพระมหาธารพัฒธิรยาโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเป็นต้นนะพร้อมด้วยฐานบดีรับเป็นเจ้าภาพบูชาทำกันเทศทานกันนี้สำหรับทานกันนั้นมีอานิสงส์ตามที่นักปราชญ์ราชบัณฑิตโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าคนไหนท่านใดบูชาทำกันนี้ทานกันจะเป็นผู้ที่มีชีวิตสมบูรณ์พูนสุขและมีทรัพย์สินมั่งคั่งมั่นคงลงตัวเพราะถูกจัดสรรบันดาลด้วยทานบารมี ในการต่อไปสำหรับเจ้าภาพก็คือการวรรณประเวศซึ่งมีเจ้าภาพคือท่านอาจารย์พระครูกิติวิสุทธิยานแล้วก็แม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าหัวหน้าสถาบันแม่ชีวัจนาวาเป็นต้นรับเป็นธุระรับเป็นเจ้าภาพในการวรรณประเวศซึ่งการวรรณประเวศนั้นองค์พระธรรมกถึกที่จะได้แสดงก็คือท่านพระครูใบดีกาณัฐพลปัญญาวชิโรจากวัดยานนาวากรุงเทพมหานครเป็นองค์พระธรรมกถึกถือว่ามาไกลมาก มาจากวัดยานนาวาเดินมาทางเรือหรือทางรถก็ไม่แน่ใจหรือทางบกอย่างไรก็เป็นองค์พระธรรมกถึกรูปหนึ่งที่วัดยานนาวานั้นได้ส่งเสริมโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรได้เป็นนักพูดได้เป็นนักเทศน์ได้เป็นนักปฏิบัติเพื่อใช้เวลาในการนี้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าผ่านมาแล้ว3กันเหลืออีก4กันอยู่ร่วมกันไปแบบยาวๆวันนี้พระไม่เลิกโยมก็อย่ากลับบ้านนะจนกว่าจะถึง 17 นาฬิกาโดยประมาณการวรรณประเวศท่านอาจารย์พระครูวิสุทธิยานเป็นผู้ดำบุญในการครั้งนี้บัดนี้พิธีการนั้นพร้อมแล้วในโอกาสนี้ขอเมตตาท่านอาจารย์พระครูสถิตวิสุทธิยานผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาซึ่งเป็นผู้ดำบุญนั้นได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ขอนิมนต์ครับเจริญพรแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าหัวหน้าสถาบันแม่ชีวัจนาวาได้เชิญผ้าไตรวางบนพานแว่นฟ้าในโอกาสนี้ขอเจริญพรขอเจริญพรฐานบดีผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ได้เป็นผู้ดำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งซึ่งประกอบไปด้วย 1. คุณหญิงพันเครือลิมพมร 2. คุณแม่อัมภัยคุณจิตกำจร 3. คุณสุนันทาคุณเจริญทรัพย์ 4. คุณวิไลพรมนพิพัฒน์พงษ์ 5. คุณชลาพรศรีนวลดี 6. คุณปัทมาอริยะเมธินกุลและ 7. คุณลัคนาโกวิทวีทั้ง7ท่านเป็นผู้ดำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งในการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรตินั้นยังมีพรุ่งนี้อีก1 วันโดยเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 นาทีเป็นต้นไปจนกว่าจะแล้วเสร็จโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้นั้น
จะได้มอบผลไม้ให้เป็นทานให้กับทานนักบุญทั้งหลาย ในตอนจบหลังจากเสร็จงานพิธีแสดงพระธรรมเทศนาด้วยเช่นเดียวกัน ก็ขอเชิญชวนเจริญพรทุกท่านที่ได้รับข่าวสารจากสื่อสารทางด้านใดก็ตาม ได้บอกแจ้งข่าวให้กับเพื่อนญาติธรรมทั้งหลายได้เข้าร่วมในงานแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติในการครั้งนี้ที่วัดจันทวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร ตามความเชื่อของโบราณแต่ไหนแต่ไรมาท่านใดที่ฟังเทศมหาชาติครบจบทั้ง13กัน 1,000 พระคาถาคนนั้นย่อมได้รับอานิสงส์จนถึงศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรนะซึ่งเป็นองค์ที่5ที่จะได้อุบัติขึ้นหลังจากศาสนาของพระสมณโคดมนะได้หมดไปซึ่งในตำราที่กล่าวเอาไว้ก็ 5,000 ปีสำหรับศาสนาของพระสมณโคดมเมื่อผู้แทนฐานบดีทั้งหลายในกันวนประเวศได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งได้จบบริบูรณ์ทุกท่านทุกคนแล้วนั้นในอันดับต่อไปจะได้เจริญพรฐานบดีคุณเพ็ญพันธ์ตันติชัยนุสรณ์ได้เป็นผู้นำบุญในการจุดเทียนส่องธรรมในโอกาสนี้ขอเจริญพรคุณเพ็ญพันธ์ตันติชัยนุสรณ์จุดเทียนส่องธรรมขอเจริญพรสำหรับทานน้ำดีท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารเที่ยงที่วัดจันทวาก็จัดไว้ต้อนรับในช่วงภาคบ่ายด้วยนะที่ชั้น2อาคารมหากฤษฎาบดินทร์แห่งนี้โรงทานได้มีทั้งเช้าและก็บ่าย ในการนี้ขอเจริญพรน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยได้นำผู้ดำบุญในการอาราธนาธรรมในโอกาสนี้ทิปติสหัมปติกันอัญชลีอันทิวรังอายาจะถังสันติทัสสัตตาปราชักขาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปฏิปาเทอาคัจฉันเตมนุษย์เสทิสวากูหิงวังกตปะพะโตติปุจฉันติมนุษย์เสมนุษย์สาทูเลติวะทานติเตนวุตตังยะทีเกจิมนุชาเอนติอนุมักเขงปฏิปาเทมาคานเตปฏิปุชฌามะกูหิงวังกตปัปพะโตติเตตถาอัมเหปสิตวากโรหูนังปริเทเวยุงทุกขันเตปฏิเวเทนติทูเลงวังกตาปาพะโตติณบัดนี้จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในส่วนของมหาชาติเวสสันดรชาดก ยกเรื่องราวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร บัดนี้ดำเนินเรื่องมาถึงกันที่สี่แล้วกันนี้มีชื่อว่ากันวรรณประเวทประดับประดาไปด้วยพระคาถา57พระคาถามาแล้วคนแรกมาคนแรกนะโยมนี่ใส่บาตรทุกเช้านะเดินผ่านประดับประดาไปด้วยพระคาถา57พระคาถานะอาตมาภาพจักได้ประคับประคองฉลองศรัทธาให้แก่ญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่านนะตามสมควรแก่การและเวลาสืบต่อออกไปทั้งนี้นะขอกราบถวายความเคารพนะหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดยานนาวานะประธานสงฆ์วัดยานนาวานะต้องขอกราบนะถวายความเคารพนะพระอาจารย์พระครูสถิตวิสุทธิยานนะ
อาจารย์พระครูอาทรประสิทธิโสพลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวา ทั้งกับพระครูใบดีกาเรวตยานโนนะสาธุอนุโมทนากับทุกท่าน ผู้เป็นหัวหน้านำมาซึ่งคณะญาติโยมทั้งหลายนะให้มามีส่วนร่วมในการฟังเทศน์เวสสันดรชาดก เจริญพรมายังคณะญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่านนำโดยคุณแม่ชีนะคุณโยมแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้า หัวหน้าสถาบันคณะแม่ชีวัดยานนาวา อุปถัมภ์นะพระภิกษุสามเณรอยู่ในวัดนะพร้อมด้วยโยมแม่จันนะคุณโยมแม่จันคุณโยมแม่สุจัญญาพาพักพานิชกุลนะนี่ก็เป็นอุบาสกนะอุบาสิกานะเจริญพรเห็นหน้าโยมแล้วพูดไม่ออก คุณโยมสุชาดาจิราธิวัฒน์นะนี่ใส่บาตรทุกวันนะคุณแม่จันนี่ก็ให้ปัจจัยนะไว้ใช้จ่ายในเดือนนะโอ้เนี่ยมากมายนะสาธุนะแล้วก็อีกมากมายหลายคนนะคุณโยมเยาวมานนะจำได้แล้วทีเนี้ย ไม่ค่อยได้เห็นหน้านะสาธุคุณแม่ชีสาธุเห็นมากำลังแบบนี้ก็มีความสุขนะอย่าเพิ่งรีบกลับนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพระมีเรื่องจะคุยหน่อย เดี๋ยวจำไม่ได้อีกสาธุสาธุโยมแม่จันกับโยมแม่ชีแล้วก็โยมสุชาดาเนี่ยรู้จักนะมีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าอาตมาภาพก็ความจำไม่ค่อยดีนะช่วงนี้เรียนหนักด้วยนะเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าเนื้อหานะเข้าเนื้อหาเลยคุณโยมอีกหลายท่านนะที่ไม่ได้กล่าวชื่อเพราะว่าเยอะมากนะนี่แสดงถึงความเรียกได้ว่ามั่นคงในพระรัตนตรัยของญาติโยมที่อื่นไปในบางที่นะก็กล่าวมาว่าปัจจุบันนี้ไม่ศรัทธาและพระสงฆ์ศรัทธาพระพุทธพอพระธรรมพอพระสงฆ์เว้นไว้ก่อนขาดอะไรโยมขาดรัตนะนะรัตนะมี3อย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในเมื่อไม่ศรัทธาพระสงฆ์ก็ไม่ครบรัตนะทีนี้จะเป็นโสดาบันได้ไหมโยมไม่ได้แล้วนะเมื่อไม่ครบรัตนะมันก็จิตคนเนี่ยเหมือนน้ำโยมไหลลงที่ต่ำง่ายกว่าขึ้นที่สูงเมื่อเราหยาดน้ำเนี่ยน้ำลงพื้นไม่ได้ลอยขึ้นฟ้านะวันนี้ญาติโยมที่มาแสดงถึงความมีรัตนะที่มั่นคงนะในส่วนนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านตามธรรมเนียมปกติแล้วนะการเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกนั้นนะอย่างที่อาจารย์พระครูโคสิทธธรรมกรท่านกล่าวไว้นะไปก็ต้องลามาก็ต้องไหว้นะไซจะไปไหว้โยมนั่งคุกเข่าประนมกราบ3 ทีก็ไม่ควรนะไม่ควรก็จึงได้มีการเรียกว่าอวยพรนะอวยพรแหล่ให้ญาติโยมฟังพอสังเขปแล้วกันสวัสดีไม่ได้นะเป็นพระไปสวัสดีโยมไม่ได้
เจริญพรสาธุจะได้เทศไหมวันนี้ มาเรื่อยๆนะต่อไปไม่ทักแล้วเจริญพรสุนทรสวัสดิ์เจริญสุขสวัสดิ์นาดีมายังน้องพี่เนทุกทั่วหน้าประนมมือนางเอ่ยในคึกในคึกคึกในคึกเอ่ยคึกคึกคึกประนมมือนางฟังเทศนาต่างมีศรัทธามาฟังเทศกันแน่ด้วยว่าวันนี้มีเจตจำนงตั้งความประสงค์สามานัดฉันอยากจะฟังชาดกในเรื่องสำคัญในชาดกเลือล้านพระเวสสันดรนี่ว่าวันนี้นะวัดยานนาวานี่ว่าวันนี้นะวัดยานนาวาเขาจัดให้มีเทศนามหาชาติก็เพื่อประกาศพระธรรมคำสอนจะเทศนามหาเวทสันดรให้โยมรับพรอีกทั้งปัญญาจะได้มักผลในพบคนดีเกิดไปพบในพระศรีอานนานเกิดพบจอมปาดในพระศาสตร์สันดาญาติโยมจึงมาร่วมสามัคคีสละปัจจัยไม่เสียได้เลยคุณโยมท่านเอ๋ยไม่นายแนงนี้นะพอบอกบุญปับเนก็รับทันทีมากน้อยไม่มีแน่จะรักด้วยรู้ว่าบุญเป็นทุนหนุนนำแน่ถ้าใครไม่ทำเลิศล้ำหนักนานถ้าใครมันทำเลิศล้ำหนักนาบุญเป็นดังเงาในเฝ้าติดกายยาบุญรักษาปกป้องพองภายนาบุญเป็นน้ำมิตรเน่งสนิทแน่นแฟนนิพาเราสู่แดนสุขสดใสสู่วังสวรรค์นี้อันอัมภายเป็นบันไดให้เรานั้นถึงนิพพานคนเราเกิดมาโยมจะฟังนิดพอกรรมลีกิจกายจิตสังขารจันทุกระทมสุขสมสมราญเพราะบุญทานสืบสารส่งมาทำบุญเราน้อยบุญเราน้อยก็ง่อยเงาแงกำปอกกำแปะ
ไม่สุขงานสารนาทำบุญในเราดี ก็เปรมปรีดามในกรันดีกรันดานดังขึ้นในบันไดในอาตมภาพอาจตมภาพทราบซึ้งศรัทธาในทราบซึ้งศรัทธาญาติโยมที่มาฟังเทศน์วันนี้ฟังกันให้จบครบตามคำพีร์จะได้พบพระศรีอาริยะกันหมดทุกคนนั่นแลก็จบลงกับการอำนวยพรนะเทศยังไม่จบหรอกโยม เทศยังไม่จบหรอกแต่อวยพรปะหน้าธรรมาสพบปะกันจบแล้ว ร้องขนาดนี้นี่กะไม่ไปร้องที่ไหนแล้วเนี่ยกะไม่ไปร้องที่ไหนแล้วตอนนี้บ่ายโมง17 นาทีโยมรีบไปไหนกันไหมโยมรีบไปไหนไหมถ้าไม่รีบไปไหนก็อยู่เผาผีพระก่อนค่อยกลับ นะก็เป็นปกิณกะนะเข้ากับในยุคปัจจุบันยังไงก็แล้วแต่โยมพระองค์ไหนจะดีไม่ดียังไงเป็นเรื่องของพระนะเป็นเรื่องของพระวัดนู้นวัดนี้ไม่ดีเป็นเรื่องของบุคคลอย่าไปเหมารวมว่าเป็นพระสงฆ์ถามว่าไม่ใช่พระสงฆ์เหรอเป็นพระสงฆ์เหมือนกันแต่พระนั้นเป็นสมมุติสงฆ์เป็นผู้ฝึกหัดปฏิบัติพยายามจะละลดเลิกท่านไหนปฏิบัติถึงก็ถือว่าสอบผ่านท่านใดตกก็อย่าไปซ้ำเติมกันดังคำโบราณท่านว่าไม้ล้มข้ามได้นะคนล้มอย่าข้ามเป็นเช่นนั้นให้เราสงสารเขาว่าบุญเขาไม่ถึงนะบุญเขาไม่ถึงเขาถึงสอบไม่ผ่านอนาคตตการเขาอาจจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนพระเทวทัตก็ได้ใช่ไหมใครจะรู้ไม่มีใครรู้หรอกโยมนอกจากตัวเขาเองกับพระพุทธเจ้านะบัดนี้ดำเนินเรื่องมาถึงกันที่4นะเข้าเรื่องเลยไม่ให้เสียเวลาไม่รู้เขาให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้วัดยานเนี่ยเวลาไม่รู้ว่าเขาให้เท่าไหร่เพราะว่ามันเปลี่ยนหมดอะอย่าคิดเยอะติหัวล้อก็เรื่องที่ผ่านมาก็คือกันที่แล้ว กันที่แล้วกล่าวถึงพระเวสสันดรนะบริจาคทรัพย์สินนะทำสตะสะดกมหาทานเสร็จสับเรียบร้อยก็พากันออกมานะขึ้นรถขึ้นราชรถมาเอาเงินเอาทองบรรทุกมาเต็มเลยเพราะว่าผ่านไปผ่านมาเจอใครมาขอก็จริงจะให้ไปเรื่อยให้จนหมดนะให้จนจะหมดตรงนี้จะว่าเนื้อในให้ฟังสักเล็กน้อย เตคติยาอันว่ากษัตรากษัตรีทั้ง4พระองค์คือสมเด็จพระบรมคติยาภงศ์พิชิตโมลีสีสุริยวเรศเวสสันดรป
ฟังเมื่อเสด็จจะนิราชพระนครดูอนาถทรงอุ้มพระชาลีแล้วลีลาดไปโดยมัคคมัลลคาส่วนสมเด็จพระยอดกัญญาเยาวมานมาดมิงมาดสีพระกรก็อบอุ้มนางแก้วกานิธานารีราชธิดาสีกรันสัตเสด็จลีลาล่วงลำนาวพานาสาพนาเวทมิเคยเสวยทุเรศแรมร้างแพร่พาลามโนเศทิสวาเท้าเธอก็ทอดเธอสดีโดยลำดับวิธีแถวเถื่อนทุเรศประเทศทางหลวงเห็นนารานิกรทั้งปวงเดินด้านดัดพระนัสแดนดงตรงพระพักกราบขอบคุณครับหลวงพ่อสกิดองค์ข้างๆ ยาวเล่นนะครับยาวเล่นตรงพระพักจึงมีสุนทรราโชวาทประพาสทักถามตามอยู่บนลาเหตุวางกตาพาพาโตอ่านว่าคุณขาวสิกขาเรศคิริยวงกฎท่านยังรู้แน่กำหนดอยู่ทางใดมากข้านั้นยังใกล้ไกลจงแจ้งอาจฝูงชนจึงทูลแด่บรมกษัตริย์ศรีวิราชวงศ์ว่าหนทางที่จะด้านดงไปวงกฏทูเลจะกำหนดระยะภัยอย่างไกลกันดานนักขอพระจอมจากจงทราบพยานในการบัดนี้เถิดรู้เรื่องไหมโยมที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้หมายถึง4 กษัตริย์นะคือสมเด็จพระเวสสันดรมัตสีกันหาชาลีนะเดินไปถึงเมืองหนึ่งนะเจอชาวบ้านก็ถามว่าหนทางที่จะไปคีรีวงกฏนั้นนะอีกไกลไหมจะถึงเนี่ยอีกไกลไหมชาวบ้านก็บอกโอ้ระยะทางไกลมากนะขอให้ท่านพิจารณาดูเถิดว่าจะไปนะเมื่อทราบเช่นนั้นแล้วชาวบ้านก็มองผิวพรรณวรรณะนะมองผิวพรรณวรรณะโอ้เป็นคนขาวนะมีราศีรัศมีแรงกล้านะเดินผ่านมาก็คิดว่าจะเป็นเจ้าแน่เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์จึงได้ทูลต่อเจ้าเมืองเจตราชนครนะ
เมื่อพิจารณาทูลแล้ว ท่านก็ทรงออกมาดูนะมาพิจารณาดูใช่ไหมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็จึงว่าเป็นพระเวสสันดรจริงนะจึงชวนให้ครองเมืองร่วมกันนะครองเมืองร่วมกันครึ่งหนึ่งจะแบ่งเมืองให้นะดูความเป็นเพื่อนแท้นะเพื่อนที่แท้นะยอมยกให้เลย แต่พระเวสสันดรนั้นไม่รับนะไม่รับ เพราะว่าพระองค์นี้มีปัญญาพิจารณาว่าถ้าตั้งเมืองขึ้นมาเนี่ยชาวเมืองเก่าก็คิดว่าจะไปก่อกบฏยึดเมืองแน่คนก็จะต้องล้มตายฆ่าฟันตีกันอีกก็เลยตัดสินใจยกปัญหาทิ้งก็คือไม่รับนะแต่ความเป็นเพื่อนแท้ของพระเจ้าเจตราชนครนั้นก็ยังไม่หมดนะเมื่อรู้ข่าวว่าพระองค์จะเสด็จไปอยู่เขาคีรียวงกฏก็จึงตั้งพานนะพานเจตบุตรแล้วก็อจุตฤาษีนะเป็นผู้เฝ้าประตูนะเฝ้าประตูป่าไว้เจตบุตรเฝ้าชั้นนอกส่วนอจุตฤาษีเฝ้าชั้นในนะว่าถ้ามีใครมารบกวนก็ให้ฆ่าทิ้งได้เลยนะสั่งเจตบุตรไว้อย่างนั้น เมื่อ พิจารณาว่าไม่รับแล้ว พระองค์ก็เดินทางต่อเดินทางต่อไปตรงนี้แหล่ประจำกันเรียกว่าแหล่สี่กษัตริย์ถ้าไม่แหล่เขาก็ว่ามาไม่ถึงมาไม่ถึงกันนี้กันสี่กษัตริย์กันวรรณประเวทนี่เขาเรียกกันแกะสี่กษัตริย์นะจะแกะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่โยมนะ อยู่ที่โยมว่าโยมจะฟังหรือเปล่าถ้าไม่ฟังก็จะได้ลาลงเลยฟังนะอุตส่าห์นิมนต์แล้วจะไม่ฟังได้ไงเนาะ แกงเป็นแนงแนงเอกนิกนิกนิกแนเป็นนันสีกระสาดนันตรามเนจากผ้าลามมาเขาเดินโดงพระเวสสันดรสูบนะลิยังวงเท้าเธอองพอชาลีโชมัตสีการนั้นลัญญาแก้วกันหากุมาลีนตามสันเดชนั้นเพสามีจอลลีเนมาไหนภายเนที่พากอนลงอ่อนนาอาบในเย็นนั้นเย็นเนี่ยแอร์ตกในเย็นเนี่ย เย็นนะอยากได้น้ำร้อนสักหน่อยไม่รู้ไปไหนเนนเย็นเลยยาบลงไรฉันนี้น้อยโอ้มันก็ห้อยกิ่งไม้แม่ชีมาแล้วสาธุกี่พันนะเอาอันนี้น้ำเย็นนะสาธุแม่ชีมาเป็นต้นแล้วเนี่ยเป็นหัวนำมาแล้วนะนางนันชนีน้อยก็ห้อยกิ่งไม้ร้องลำพิไลอยู่บนต้นยางนะสี่กระสาดนะสันดาบเสียงได้ยินสามมันเนียงชนีนางนะหวนพระทัยเนให้รักคางคิดถึงสุรางเน
ที่เรียงก้อนนั้นแจวแจวแน่แววแววเสียงสนอนะว่าซ้ำเนียงชานีวอนลองเรียกหาผัวอยู่วอยวอยซ้ำอ้อยอ่อนแน่บังเลนนันลอนแน่สัญจรภัยไม่จับตะโกตะเกียกตะเกียกตั้งกายตั้งเกียกตั้งกายตะเกียกตั้งกายตะเกียกตะกายเอ้ยลวงฉันนี้ตะเกียกตะกายเอ้ยนั่งเกียกแต่งกายแต่งเกียกตะกายเอ้ยนั่งตั้งเกียกตั้งกายแน่แล้วห้องหายละเห็ดลอยเหมือนราวทั้งสี่เหมือนเราทั้งสี่แน่มันเดินภัยไม่เห็นนั่นจะมีใครมันติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำอุณเป็นกรรมมาพลอยซัดให้เลื่อนลอยจากพาลานนางแก้วกันนะมาแล้วอนุโมทนาสาธุนะสาธุใส่ดีเลยก็ได้สาธุตั้งเกียกตะกายกลับมาตะเกียกตะกายไงเนี่ย สมาธิไม่มีแล้วโยม ชื่นใจนะเห็นโยมมาเนี่ยมีความสุขของพระเทศไม่มีอะไรหรอกนั่งเหมือนกับนั่งคุยกับโยมที่บ้านนะสาธุผมไม่ค่อยได้กลับบ้านนะได้คุยกับโยมก็เหมือนกับคุยกับญาติผู้ใหญ่ที่บ้านเดือนนึงนี่ได้คุยสักครั้งนึงก็ดีแล้ว ใส่ตรงนี้ก็ได้สาธุแก้วกันหาเห็นมักยุลีเห็นมักนายุลามแน่จึงอ่อนวอนนามพระบิดาในจับให้ฉันที่พระเวสสันดรจึงตรัสว่ามันไม่ใช่นกบ้านแต่มันเป็นนกป่าเจ้าอย่าโศกาไปหนักเลยเป็นเวรของเราเนจังอาภัพพระองค์จึงชี้พระหัตถ์ว่าโนนแน่ตุ๊กแกมันร้องจากกินตับนิ่งสนิ่งซักนนลิงทำมองมันกลางโดดโจรแน่ขึ้นตอนมาสร้างทำแม้นเจ้ากลัวแม่อย่าร้องให้ดังเดี๋ยวมันจะจับใส่ทั้งไปขายเมืองจีนนนหมู่ลิงคางมันคลื่นโครกนี่อยู่น้ำบนเน่ว่าต้นโมกกางมือกางตีนทำแมนเจ้ากลัวนี่อย่าร้องให้มันนั้นได้ยินเดี๋ยวมันจับข้อตีนถอดเอากำไลสีกระสาดสันเด็จไปนี่ถึงกรุงไกรเจตราชนครถึงเจตรานครก็เสด็จต่อไป เสด็จต่อไปถึงพระอาสมพระอาสมนี่เป็นพระอาสมวิเศษที่ว่าวิเศษคือพระอินทร์มีราชองค์การให้กับพระวิษณุกรรมมาประสิทธิเรียกว่ามาสร้างที่อยู่ให้พระเวสสันดรหลบฝนได้หลบลมได้เมื่อพิจารณา
เข้าอยู่นะพิจารณาเข้าอยู่ ท่านเห็นแล้วว่ามีเรียกว่าบริขารนะบริขารสำหรับบวชสำหรับบวชเป็นพราหมณ์ก็จึงได้เรียกว่าอธิษฐานหรือว่าสมาทานนั่นเองสมาทานถือศีลทั้งห้าเมื่อสมาทานแล้วพระนางมัตสีพร้อมด้วยกันหาชาลีก็สมาทานตอบถือว่าประพฤติพรหมจรรย์กันทั้งหมดนะพระเวสสันดรบอกว่าอย่าได้เวลาดึกแล้วอย่าได้เข้ามานะในพระอาสมทำข้อตกลงกันไว้เราบวชอย่างนี้นะให้อยู่กันแบบผู้ประพฤติธรรมในส่วนของพระนางมัตสีนั้นทูลขอพรอีกอย่างหนึ่งคือจะขอรับเป็นผู้ที่มีหน้าที่ธุระออกป่าหาผลไม้นะตั้งปณิธานไว้ว่าจะไม่ขาดแม้แต่วันเดียวนะดูความขยันของมัตสีนะตั้งปณิธานตั้งสัจจะไว้ว่าจะไม่ขาดแม้แต่เพียงวันเดียวก็ไม่นะเมื่อทูลเช่นนั้นแล้วพระเวสสันดรก็ได้ประสิทธิ์ประสาทพรให้ว่าขอความจงเป็นแบบนั้นนะแบบนั้นจงมีท่านกล่าวอย่างนั้นต่างคนก็ต่างไปทำหน้าที่ของตนเองนะพระนางมัตสีก็ไปหาเรียกว่าไปหาผลหมากรากไม้มาบำรุงพระสวามีและลูกรักทั้งสองสีคือพระชาลีและกันหาตรงนี้ ภิกขเวดูกระทรงผู้ทรงศีลสมาธิปัญญาเวทสันตโลราชาอันว่าพระจอมจากพาลพิภพสิพีปัญจศีลานิทรงรักษาเบญจางคพิธีศีลาจารย์ทรงพระเจริญจตุพมวิหารแสนสุขวิเศษบานดาลสัพพสัตว์ทั่วทั้งขอบเขตก็สิ้นพยาบาทชวนกันอภิวาทถวายพรทางปักษาที่ชากรก็ส่งเสียงสรรเสริญในพระบารมีเตจัตตารโรขัตติยาอันว่าบรมกษัตรีทั้งสี่พระองค์กษัตรีทั้งสี่พระองค์ทรงบรรพชาเพศในหิมเวทสวงกฎสัตมาเสก็กำหนดได้7 เดือนไม่เคลื่อนคลางอิติมะอิมินาปกาเลนะดังประกาศชนีแลวันนับปเวสนกันดังนิติตังประดับประดาไปด้วยพระคาถาก่อนจบมาลาจากนิฉันขอฝากคำพรจงน้อมคำนับแน่มารับเอาพรจากพระเสียก่อน
เสียสิ่งประการเนอายุแท้ฉันให้แค่100เนจะมากหรือน้อยก็อย่าได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยโอสาธุนี่คุณพ่อบุญธรรมเนี่ย โอสาธุไปไหนก็ตามไปฟังนะเนี่ยพ่ออย่าตามกว่านั้นแน่วันนั้นแน่ชาวีให้มีสีสันแน่ผุดพองผิวพันแน่ดังจันเพนส่วนสุขะก็ขอให้โยมสุขขีแน่จงสุขทวีอย่าวายเว้นให้มีวันนั้นดีแน่และสีเด่นให้สุขกระเด็นแน่เหมือนดังดวงดาวมาให้สุขแท้แท้ยามแพ้ทุกข์จงเจริญสุขอย่าได้โศกเศร้าให้สุขชันแรงนิ่เก่งเก่งเก่งแน่ให้สุขชันแรงรอบ2แล้วนะครับรอบ2แล้วจะมาอีกไหมล่ะ เดี๋ยวท่านมาแล้วอีกกันต่อไปท่านมาแล้วเดี๋ยวฟังลีลาท่านไม่ธรรมดาองค์นี้นะนาพลังกำลังญาติโยมตั้งมันดังโซดาบันเนผู้ยิ่งใหญ่ด้วยอำนาจจิตทินเนรมิตเนเขาไว้ฝากโยมเอาไว้เนสาธาพรเนอิทธิตังนาปัตนาทิตังนาให้โยมสมดังให้โยมสมดังที่ปรารถนาพี่ออกจากอกนี่ดับโลกคลายร้อนหยุดพิมพ์มาแลพรต้องลดในคำพีในอังวาสารเป็นการสิ้นสุดย่อหน้าสมมุติจบเพียงเท่านี้ไม่ว่าแลต่อก็คงต้องพอกันที่ลาโยมวันนี้ สวัสดีทุกคนนะ รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนามาพอสมควรแก่กาลและเวลาอาตมาภาพไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดจะตอบแทนคุณของท่านทั้งหลายจึงขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ขอได้โปรดจงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจะคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบแล้วประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัยที่มนุษย์จะพึงประพฤติปฏิบัติได้ขอสิ่งละอันพันละน้อยทั้งหลายเหล่านั้นจงพลันสำเร็จทุกประการด้วยพลานิสงส์แห่งทานศีลภาวนาที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันโอกาสบัดนี้ขอให้จงเป็นผู้ที่สมดังพรพุทธิดำริขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าอโลคยาปรมาลาภาการไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐขอจงบังเกิดมีแด่ท่านพุทธบริษัทศาสนิกเมธีชนคนดีทั้งหลายทุกคนทุกท่านนั้นเทินรับประทานแสดงมาพอสมควรแก่กาลและเวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สาธุ องค์พระธรรมมกถึกที่ได้เทศนาในการวรรณประเวทได้จบลงไปอันพระครูใบดีการณัฐพลปัญญาวชิโรจากวัดจันทวากรุงเทพมหานครลำดับถัดจากนี้เจริญพรทานวดีได้ตั้งใจกรวดน้ำและก็รับพร
ฟังมาตั้งแต่เช้าตรงนี้สำคัญที่สุดนะ ตั้งใจยะถาวาลิวหาปุราปริปูเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติละโสยถาสพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโดสุขังพระลัง สาธุกันวรรณประเวท57 พระคาถา ได้แสดงจบบริบูรณ์แล้วทุกประการทานบดีท่านใดที่รับเป็นเจ้าภาพบูชาธรรมกันวรรณประเวทนั้นจะขึ้นไปเหนือถึงเชียงใหม่ลงไปใต้ถึงนราธิวาสจะเป็นคนแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่สถานที่แห่งไหนย่อมปลอดภัยเพราะฉะนั้นแล้วฐานบดีทั้งหลายได้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในกันนี้ลำดับถัดจากนี้ท่านพระครูสถิตวิสุทธิยานผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาได้เมตตาให้ฐานบดีเข้าถวายกัปปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศ3 ชุดด้วยกันในชุดแรกที่จะได้เข้าถวายกัปปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศขอเจริญพรแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าคุณหญิงพันเครือลิมพมรทั้งสองท่านได้เป็นผู้นำบุญเข้าถวายกัปปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศแด่องค์พระธรรมกถึกที่ได้แสดงจบลงในกันวรรณประเวทในโอกาสนี้ขอเจริญพรต้องขออนุโมทนาบุญในเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพหลักคุณสุจัญญาภาภักพาริกุลคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รับเป็นเจ้าภาพถวายพระสงฆ์แสดง15 รูปเป็นปัจจัย100,000 บาทคุณวิไลปิ่นยุมพลแสงคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีหลินวัฒนาเป็นเจ้าภาพบูชาผ้าไตร15 ไตรรวมปัจจัย 27,000 บาทแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าเป็นเจ้าภาพผลไม้กระเช้ารวมแล้ว 14,000 บาทพร้อมทั้งนั้นคุณมยุรีนวรัตนภาสคุณพัชริลินพัฒนาคุณอติภาประภาสวัสดิ์ยังเป็นเจ้าภาพเครื่องทายธรรม14 ชุด 14,000 บาทคุณสุจัญญาภาภักพาธิคุณคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ยังเป็นเจ้าภาพผลไม้รวมทั้งสิ้น 50,000 บาทเป็นต้นเดี๋ยวจะได้หาช่วงโอกาสช่วงเวลาในการเจริญพรทานบดีเจ้าภาพแต่ละท่านรวมทั้งโรงทานที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติของวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร